แล้วแล้วโดนฝั่งตรงข้ามอ่ะแม่งยึดเพราะว่ามันค้างเสร็จปุ๊บเลิฟเซิร์ฟเวอร์มันก็มีปัญหายาวๆจนไอ้ฝั่งนั้นอ่ะชนะไปเลยคือแบบเฮ้ยอะไรวะแล้วแบบพยายามกลับขึ้นไปก็จะเจอก็ยากอีกเนี่ยลงมาเนี่ยเหลือ751รอปันอยู่เดี๋ยวเผื่อปันล่วงลงมาก็ได้จอยกันพอดีอ่ะได้ดูปันดิปันอยู่ไหนละที่เดียวที่เดียวมีไททันฟอลสองไหมครับไททันฟอร์2ไม่มีครับไม่ได้เล่นอ๋อไม่เป็นไรคือเลิกเล่นเกมไปแล้วหาตัวอยู่เลิกเล่นเกมไปแล้วแล้วก็เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ยอ๋อพลาดควิกเพย์รอปะล่ะได้แล้วแต่ผมรอโหลดไททันฟอลอ๋ออ๋อโหลดไททันฟอร์อยู่เหรอเดโมเหรอหรือว่าเอ้ยมันมาของใหม่มันอ๋อสองภาคสองเอ้ยมันออกมานานหรือยังไททันฟอร์2อ่ะมันไม่นานฮะถือว่าอ๋อตอนนี้เซิร์ฟไม่ล้างอะฮะเซิร์ฟก็อ๋อเหรอคือคืนกันดีเล่นภาคหนึ่งอะครับเคยเล่นภาคหนึ่งอยู่ภาคหนึ่งเออสนุกก็สนุกมันตรงเรียกคุณเนี่ยแหละใครชอบเล่นน่าจะชอบเล่นดีว่าอะไรเงี้ยอารมณ์คล้ายๆกันแล้วตอนนั้นเว้ยเล่นไม่เป็นปีนขึ้นไปหลังหุ่นได้แล้วก็ไม่รู้ว่าปีนขึ้นไปทำไมปีนขึ้นมันต้องยิงแต่วงจร เออก็ปีนขึ้นไปเสร็จปุ๊บปีนทำอะไรวะขึ้นไปไม่เข้าใจว่าคือไปรื้อเศษเขาออกมาแล้วไงแล้วก็ยังไงต่อวะไม่เข้าใจว่าต้องต้องเอาปืนยิงอะไรเงี้ยคือแบบดูเออวิวฮาปีนขึ้นไปดิดูวิวเออแต่ก็สนุกดีโหวันนี้เล่นแบบโอเคแล้วนะโคตรแบกแล้วแบบขึ้นด้วยชนะด้วยแม่งแบแบบกมาขึ้นเพื่อนใช่ชนะแต่มาชนะแล้วด้วยตัวสุดท้าย ใช่สุดท้ายต้องกลับมาเล่นเทเซอร์อ่ะต้องกลับมาเล่นเทเซอร์จริงไม่งั้นบีบไม่มาก็ดีว่าก็ยังพอได้อยู่ อ๋อ เออแต่ว่าไปเจอไอ้นั่นแหละโอเอซิสเนี่ยแหละเฮ้ยเดี๋ยวต้องดูปันอ่ะไม่แน่ปันอาจจะวินก็ได้ถ้าปันวินนี่ยิ่งยากไปใหญ่เลยเมื่อวานอ่ะไปดูมาแล้วไอ้แท้งตัวนั้นน่ะที่มีประเด็นกันอ่ะแท้งมันไม่เก่งเลยแท้งมันเปอร์เซ็นต์ไทย40กว่าเองมันไม่ได้เล่นตัวนั้นเป็นหลักด้วยแต่ว่าข้างเราอ่ะมันเวตัวลารับไม่ได้ยิน อ๋อ เมื่อกี้ผมไปหยิบอ๋อผลิตบอกว่าไอ้นี่ไปดูแท้งตัวเมื่อวาน อ๋อแท้งตัวที่มันเป็นไงครับมีปัญหา มันไม่เก่งเลย ทำไมครับมันไม่ได้เก่งผมเลยครับ ก็เก่งนะมันเปอร์เซ็นต์ไทยที่40เอง แล้วมันไม่ใช่เมนด้วยนะ อ๋อแต่ว่าที่เราตายอ่ะ เราตายเพราะว่าเราอ่ะมัวแต่ตื่นตระหนกเราไม่ตกใจ เราไม่เรามัวแต่ใช่ไปตื่นตระหนกตกใจกับแท้งที่มันเป็นสายบุกแล้วมันชาร์จเข้ามาแล้วเราก็เหมือนแบบวงแตกอ่ะแล้วครับไม่ แล้ว DPS มันก็ฆ่าเราฟรี ใช่อ๋อนี่เพราะเปลี่ยนสกินมาแล้วนะฮะ เปลี่ยนสกินมาเปลี่ยนเพื่อไอ้นี่เลย อ้าวตะกี้ตายแล้วไม่เหรอวะเฮ้ยตะกี้ตายแล้วนะเซนเซอร์อ้าวเราตายเหรอ โอ้เกือบฆ่าได้ตัวแล้ว คือจริงๆอ่ะแท้งอ่ะถ้าเล่นไลฮาร์ดเป็นอ่ะรอดูจังหวะมันจะชาร์จมันจะทำได้แค่2อย่างเองแค่ชาร์จกับไฟสไตล์ถ้ามันไฟสไตล์ก็หลบชาร์จก็หลบเหมือนกันเพราะมันก็ท่าเดียวกันไง แค่เสี่ยงเอาตัวเข้าหรือไม่เอาตัวเข้าแค่นั้นเอง คือเราหลบคือยังไงเราก็ต้องหลบอยู่ดี แล้วก็หลบแบบเดียวกันด้วย คือแค่นับนับนับจังหวะเขาดีๆอ่ะนับจังหวะออกสกิลดีๆอ่ะเพราะเดียวใช้วิธีนี้ไงเดียวเลยบอกว่ามันไม่ยาก อ๋อ ใช่เรารู้อยู่แล้วเขาไฟล์สไตล์ไปปุ๊บอย่างเงี้ยมันจะออกอีกทีประมาณเมื่อไหร่ทำไมพี่เวลไหวอ่ะ ไม่ไหวหรอ เวลไหวเวลนี่ ไม่รู้เวลตัวไอตัวนะครับ ตัวหลักเหรอ เวลเพเยอร์พูดผิด เออโอ้ในวันนี้แม่งลงมาอีกพี่บูมาแล้วนี่50พอยต์ใช่พี่บูมาแล้วใช่บูมา
แอดเข้าไปก็ได้เดี๋ยวรอเนี่ยบูมาก็ออกเลยเอาใหม่อุ๊ยกดผิด ก็เจอ กดผิดจะกด leave at group นิ้วลั่น เออเอ๊ะทำไมบอกเป็นกลุ่มแล้วคอมแพตไม่ได้วะ อะไรเหรอครับ มันคอมแพตไม่ได้มันบอกว่า แรงห่าง ไม่ฮะคอมแพตได้นี่ อ๋อ ไม่รู้มันไม่โชว์ skill rating วันนี้ครับเจอของเด็ด เจอ เจอ มูบัง เจอเจ๋ง เจอต่ำกว่า500 มันไม่โชว์แรงด้วยนะ มันโชว์เป็นบอกแค่ว่าน้อยกว่า500 โอ้โห แล้วมันอยู่ในตีเรา2 คนเลย เข้ามา อ๋อ งั้นรอกันดิ รอนัดก่อน เนี่ย ไม่ มา รู้ แล้ว เขาจะ เต๋อมา เข้ามาหรือเปล่าเห็น เต๋อมาแล้วครับ วันนี้เต็มเร็ว ใช่พี่ปัน ก็เห็นเมื่อกลางวันบอกนัดกัน3 ทุ่มแต่พี่ปันลงคอมพิวต์อยู่ อ๋อโหมีนัดกันมาด้วย เนี่ยดูได้ป่ะ skill rating เท่าไหร่ ไม่ได้แล้วเนี่ย ขาด เรียบร้อย เลเวล25 1,000 skill rating เต๋อเกินแน่เลย ชัวร์เฮ้ยไม่ใช่ ใครวะ นัดเหรอ skill rating ครับ บิลลาดินนี่ใครเนี่ย หืม มีบิลลาดินเข้ามา อยู่ในกลุ่มนี่แหละจำชื่ อ๋ อ อ ไม่ได้ เหลือที่ไว้ให้ปันด้วยนะ เดี๋ยวปันเข้าไม่ได้ ไม่ตอบ2 คนไม่ตอบรับ เข้าไม่ได้แล้ววะ หรือว่าใครโดนแบน มาแล้ว พี่ยังไม่ได้ทำนะของพี่ เนี่ยเต๋อพอเต๋อหลุดไปปุ๊บ ขึ้นได้แล้วซีซั่น4 750เฮ้ย อ๋อเดียวเป็นหัวเหรอ เฮ้ย มันบักว่ะ งั้นอย่าเพิ่งลงไหม เดี๋ยวเด้งหลุดแล้วโดนแบน นี่คืออะไรวะเนี่ย งง ตัวลงเล่นกันอยู่ปะครับ กี่คนออกจากไว้แค่ งง นี่ไงไมแนกบิลลาดินนี่แอดด้วยใช่ไหม ใช่ เหมือนดูบอลเลยอะดูอะไรอยู่เนี่ยมีฟาวเฟิลเหมือนเรียกไม่เข้านะเหมือนเขาไม่เข้ากันหรือยังไง งง เด้งหลุดเฉยเลย อืมเนี่ยเขาก็ แปลกเลยวันนี้เซิร์ฟแปลก ใช่วันนี้เซิร์ฟมัน ทำ มี ไม ปัญ เขา หา เข้าไม่ได้เหรอครับ ไม่รู้ครับ แล้วเซนตอนนี้เซนเขาบอกว่าทะลุโลกไม่ได้เหมือนเดิมใช่ไหมฮะ อืม ไอ้ดิสคอร์ดออฟอะครับ ดิสคอร์ดมัน เซิร์ฟ PTR แล้วเหรอ แพทหน้าไม่ใช่เหรอครับ ใช่เขาบอกว่าทะลุโลกไม่ได้แล้ว ไม่ยอมเลยฮะ
แก้อีกแล้วใช่ ทะ ปะ ลุบาเรียได้ ก็มันไม่มีอะไรที่สามารถป้องกันได้เลยฮะ ใช่มัน เขา โค เล ต ย ร แก้ให้ มันโคตรโกงอ่ะ ถ้าทะลุโลได้ มัน อะ ก็ OB ไป ใช่ทำไมผมแอดหัวไม่ได้อ่ะเนี่ยอ่ะเอาให้ปันไปแล้วกันเผื่อลวนๆวันนี้แม่งมีปัญหาบ่อยมาก โอเคพี่นัทยังไม่มาโอเค เนี่ยมาแล้วเนี่ย โอ้โห ปันชนะด้วยอะไปกันใหญ่เลยทีนี้กู อืม อืมเอาไงดี ไม่เอาไงหรอกเพราะมันเล่นไม่ได้ ให้พวกนั้นไปช่วยเพจเมนต์น่ะเดี๋ยวพอเพจเมนต์นั้นลงได้เนี่ยอย่างน้อยมันก็น่าจะดึงได้บ้างพวกที่แบบอยากขาด ไม่หรอกมีติดที่เดียวคนเดียวแหละ วันนี้ขึ้นมาแล้วแล้วแม่งดันแบบ ดันไปแพ้ตาหนึ่งแล้วเซิร์ฟแม่งมีปัญหาแล้วแม่งเลยแพ้ พอแพ้แล้วเลยลดไปอีก50ไม่ถึงเลยทีนี้ เพราะตอนแรกวันนี้ขึ้นมา800แล้วไงมันเข้าได้แล้วไง ขึ้นยากสิ วันนี้ถ้าเจอเซิร์ฟโอเอซิสก็นั่นแหละ เดี๋ยวก็รู้ค้าง เดี๋ยวก็รู้ ไม่มีเสียงไหมครับ พวกเสียงรบกวนเลย เหมือนไมค์เดียวปะครับ มันช็อตปะไมค์ใครเอ่ยไมค์เดียวปะไม่ใช่ ไมค์เจอครับ ไม่ผมปะไม่มีอะไรปะ ได้ยินแค่เหมือนพัดลมแค่นั้นเอง แต่ไม่ได้รำคาญเท่าไหร่นะ ปกติครับ ไม่ใครไม่ใช่ไหมผมใช่ไหม ไม่ใช่ ปก ไม่ ติ ใช่หรอ อืม สไนเปอร์โหดร้าย ต้องเล่นตัวที่มันคิวได้เยอะ We're all soldiers now. อืม ๆ แล้วเล่นอยู่กับคอมแพตคนแม่งบ่นกระจายเลยนะ เพราะว่าแม่งยกทีมเป็นกันทั้งสองฝั่งไง แล้วตอนกลางวันแม่งก็มีเกรียน บอกว่าโรดฮอกแฮกเซิร์ฟอะไรของมันไม่รู้ตลก โดยห้องหรือสบาร์ มันบอกโรดฮอกแฮกคือจริงๆโรดฮอกมันเล่นปกติแหละมันฮุกแม่นอยู่แล้ว เสร็จปุ๊บมันก็สู้ไม่ได้ไง มันก็โวยวายบอกว่าโรดฮอกแฮกเซิร์ฟแต่จริงๆเขาก็แหลกกันทุกคนนะครับ อ๋อ มันค้างหลุดค้างหลุด คิตติ้ง Much better. แต่มันแย่ตรงที่ว่าแม่งพอคนหลุดแต่เวลาของเซิร์ฟเวอร์มันเดินไง ทำไมรู้สึกมีชินจิเชิญก็จะลงแรงกันตอนประมาณเท่าไหร่ดี เล่นกันสักก้อนดีตา ไม่ก็ลองไปลงกันก่อนก็ได้ แล้ว ใคร แต่ จะต้องคู่ได้ไปลงก่อน เนี่ยแต่เล่นได้เพจเมนต์ คนที่ยังไม่ ยังไม่เคยลงสักรอบเลย แล้วถ้าเกิดไปลงแล้วแพ้ไปกันใหญ่เลย ลงแพ้ผมก็ดอกพี่ก็ดอกแพ้ดอกไปเรื่อย ตูต้องพยายามเอาขึ้นมาสงสัยต้องเอาขึ้นมาเองแหละ ไป เพราะว่าอย่างน้อยยังได้โอกาสชนะ ที่เหลือ คนที่เล่นได้เนาะ คุณก็ต้องทำหน้าที่ DPS ให้ได้อ่ะไม่งั้นต้องเป็นแท็กหรือเป็นทีมขึ้นมาช่วยเขาอะ ไปนั่ง ยาก ไปนั่งดูคลิปมาเมื่อวาน ยากแต่ปฏิบัติยาก มันจะมีหลายส่วนอะเรื่องที่ความแตกต่างของควิกเพย์กับคอมแพตอะบางทีเราเล่นควิกเพย์เราชนะ แต่จริงๆ ถ้าเราไปเล่นคอมแพตเราจะแพ้เพราะว่าควิกเพย์อะถ้าดันไม่ครบ3จุด ไม่ได้ ถ้าดันไม่ครบ3จุดมันแพ้ใช่ไหมแต่ในควิกเพย์จริงๆชนะแค่2จุดก็แต่ถ้าอีกฝ่ายดันไม่ได้หรือแล้วเขาดันหมดเลยเงี้ยเราก็แพ้ เดี๋ยวไปเจอแมตช์นะ3-4-3-0 วันนี้เจอ ได้สี่ วันนี้เจอเว้ยเสมอเว้ยอยู่ดีๆไม่ให้รีแมตช์เว้ยวัดระยะแล้วจบเลยงงเลยแต่วันก่อนที่เล่นกับตรงให้เล่นต่อใช่ป่ะนำอยู่3-0 อะไรของมันไม่รู้วันนั้นเราเล่น แล้วก็ดันมา3เท่า วันนั้นเราเล่นอะไรคิงสโลหรืออะไร ตัวระวังหลุด ไม่ใช่คิงโลมั้งฮะน่าจะเป็นอะไรนะ ไอ้นี่ครับ ไอ้ The cavalry's Done. here.
ได้แล้วรียก วันนี้เล่น ชื่อไม่ถูก วอตพอยต์จาเบต้าไอฉากยิง ใช่ จรวดอ่ะนั่นน่ะวันนี้เดียวจบเลย ไม่แพ้ไปเลยอ่ะงงเลยอ่ะแบบอ้าวอะไรวะ ปิงก็ มั ขึ้ น นสูงอยู่อ้าวไม่มีแทงเลยต้องมีแทง เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเอาจริงป่ะนี่เอาแล้วนี่หว่าอ๋อ อันนี้เล่นจริงอันนี้เล่นจริง เล่นแล้วเหรอ พี่เดี๋ยวจะเล่นเทเซอร์แล้วเหรอ ไม่เอามาซ้อมต่อ อ๋อ เทเซอร์นะมันเป็นตัวฆ่าแท้งอ่ะ เจาะตัวเจาะ อืม มีเอ็นจีอยู่ข้างบนนะตาย มีวิดีโอครับ ด้วยเทแล้ว ตายเทเซอร์เข้าอุ๊ยใครแม็กลีโอ้โหแม่งโคตรฟุก อุ้ยโอ้โห วิโด เปิด We gotta push him back. ต้องครับอุ้ยโอ้ย ยิงโดนหัวเทเซอร์ระยะไกล ย่าทำไมฟังดู เวอร์ไปแล้ว เมอร์ซี่ครับเคนจิครับ จัดการมาที่ is under attack. Let us welcome our กลางไปนะฮะตอนนี้ตัวที่มีประโยชน์สุดคือท็อปจอน วิดีโอครับ Wicked. ไอ้นี่ชิวพี่ว่าอยู่บนฮะ โดนไม่ โยนเรื่อยๆ โคต โย แม่ น น เรื่อย Time's up. ๆวิดีโอแม่ง เรียบร้อยกลับบ้าน โคตรแม่นอะ อ๋อไอ้นี่มัน Thank you. อ๋อไม่ใช่ตกใจ อะไรเลยครับ เปล่านึกว่าเป็นอีกตัว โผล่ หนึ มาง ในบ้านกัน2ตัว ถ้าวินโดว์อีกตัวหนึ่งอะรู้จัก ด้านขวา แม่งเก่ง I'm back. อุ้ยหัวอุ้ย ยุบแยบไม่ทัน อยู่หน้าอย่าไปสนใจจริงๆอุ้ย อุ้ย โดนอันติ ลมแดดครับ โคตรซวยเลย มันวางใส่ท็อปจอแล้วท็อปจอกระโดดถอยหลังมาใส่เดียวพอดี อ๋ออันนี้คือ Get your armor. มันสติกกี้บอมไงเหมยอยู่ข้างพี่พันหลัง ไม่ทันแล้ว ได้อยู่ ดีว่ากันอยู่ My ultimate is almost ready. เข้าไปไหนครับเข้าไปหน่อย ไม่ทัน Hit on the point. อีกแล้วเหรอจะแม่นไปไหนเนี่ย อะไรวะเหมยเนี่ยมึงบ้าปักเนี่ย Armor here. โอ้โหแม่งมีชุบ Got it. They're โอ้ taking โห the ใน objective. เธอ Focus our defenses. โอเคบ้าใช่ปะเอาไปเลย You need to time out. อย่าเพิ่ง We ตัด are มี losing ดาบ objective. Push them back. ตัวแม่งเก่ง โอนไม่ทัน วิดีโอรวมไปแล้วเอาแตกเหรอ Just in time. งั้นเรายึดบนรถแถวเนี้ยดีกว่าย้ายมันดันได้แทน โอ้ไม่มา เหมยมันบ้ามากเลยอะแม่งจะเอาให้ได้ สวยงาม ไล่วิดีโอให้หน่อยครับ Thanks. เฮ้ยเราถอยมาได้แล้วมั้งประตูหน้าบ้านเขาอ่ะ Thank you. การสูงไปมาก ไม่เป็นไรครับกันแค่นี้พอแล้ว เขาก็เกิดมายิงเราตรงหน้าบ้านเลย หน้าแทบสั่น เล่นก็ได้ เมื่อไหรจะยิง ผมรออยู่ เอ็นจิซ้ายหลัง กินกี่โดนลงไปทำอะไร ปากตาย เฮ้ยอย่าลุมดิ เปลี่ยนตัวหรือเปล่าเปลี่ยนตัวหรือเปล่า โอ้ยวิโดอยู่ในบ้าน Let's try that again. บัตช่างไลฟ์ก่อย วิดีโออยู่ Thank you. อยู่ตรงไหนดีอะอยู่ Reinhardt at your อยู่ service. ตรงที่เวลาเราเข้าอ่ะอยู่ชั้น2อ่ะ My ultimate is charging. อะไรล่ะ สองแล้วเราเข้าอ๋อเจอแล้ว ไปอ้อมหลัง แม่งผัดกันมา3ตัวอ่ะ
Armor เฮ้ย over. ทีละคนดีวะ กำลังฆ่าวิดีโออยู่ครับฆ่าพยายาม ครับต้องเอา3 คนมาฆ่า แทบตาย I'm ลองระเบิดครับ ฝั่งนู้นก็ไม่มีแท้งแล้วเอาแท้งออกมาแล้วนะ My ultimate is charged. อู้ทำไมแทบตายตลอดจะไม่แม่นะ เพโลด วิดีโอเนี่ย โอ้โห sniper. โอ้โหหลวงหน้าหลวงหลังไม่รู้ ตอนนี้เลือดดันลดเพื่ออะไรครับจุดประสงค์ วินโดว์อยู่ข้างหลัง ดัน ค ล รับ ดเพื่อ ยิงฟรีดีว่าไม่ไล่เลยเหรอ่ะดีว่าไปไล่หน่อยดิดีว่าใครวะอ๋อดีว่าไม่ใช่พวกเรา ลองครับ มีกำแพงหลัง โอ้วิโด ว่า มาไม่ยอมไล่ ไม่วิดีโอก็เหมย มันไม่ไล่ไง Walks among the เอ็นเตอร์ไล่ โอ้ยเหมยมาแล้วเหมยมาแล้ว ทำไมใกล้นาโนแล้วตอกไม่แรงเลยวะ พี่บุญ ไอ้นู้ ไอ้ น บนครับอุ้ยตามโดน โอ้ย4-1 อุ้ยระวังครับ We're all แม่แม่พันปวดมากอ่ะ นั่นน่ะวินโดว์อยู่นั่นนะเห็นปะยิงไปอยู่นะดีว่าแม่งไปยืนกระโดดอยู่หน้าบ้าน วิดีโอ patched up. แอคคีได้ I require healing. เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวมันเห็น ขอยิ้มหน่อยเป็นจริงมาขวาหมดเลยครับ Anyone needs น่า some จะมาขวา healing? ครับ วินโดว์อยู่ข้างบนครับ We all got it covered. อันติครับระวัง Scratch, you'll be fine. กว่าจะไปยอมไล่ ด้านขวาด้านล่าง ผมเข้าอยู่ตรง โดนล่วง โอเคแกนจีไล่สวย โซเดอร์เข้าขวาโซเดอร์เข้าขวา โอ้ยมาขวา2 ตัวเลยตัวอะไรพวกนี้ ไหนว่าโซเดอ โอ้ ร์ มายิงปั๊บ เทเซอร์มาหลังแล้วระวัง เฮ้ยเทเซอร์มาหน้าบ้านอะ My ultimate ลุม is เกน charging. แค่ จี ไล่เลยก็พอ จ้ะ มีแค่ตาย โดนลุมตายแล้วหน้าบ้าน โหดร้าย หน้าบ้านเข้า3 ตัว ไปหมดไง The war goes on. แรงที่ปลาย เดี๋ยวใจเย็นครับใจเย็นดาบยังไม่มี Armor, come เฮ้ยเหมยฆ่าให้เหมยให้หน่อย ผมไม่ใช่ดาบผมยังไม่กดดาบเลย อู้สไนเปอร์ Heal up. ไม่ได้สไนเปอร์แม่ง ไปมาไปก็ขึ้นนั่นแหละไปก็ขึ้นเลย ดีว่าไปแล้วใช่ไหม มีเทลเซอร์กำลังไปครับ tag him in battle. หมดไปไหนหมดวะ โซเดอร์ขวา Much better. ในห้องเต็มเลยครับในห้องบนอ่ะ Die wieder. ยิงมั่วโดน I'm ready to initiate self-destruct sequence. กลัว My แต่ blade กลัว is แต่วิดีโอ ready ไม่ to be เกิลเนี่ยตอน unleashed. นี้โหดตัด ไล่อ โซ ยู่ เดอร์ขวา ตายแล้ว ระวัง ยิงอยู่ไล่อยู่ ใช่ ระวังเมอร์ซี่นะน่าจะมีชุบแล้ว โซเดอร์ขวา ตายครับ ไม่มี เทเซอร์อยู่ในห้อง Keep your head and let's take this เข้า home. มาแล้วจะล้วงพี่บันละเอ้าเหี้ยแม่งจะตาย
ซ้าย ได้ตา เฟเซอร์เฮ้ยวิโด เหมยตายผมตาย Push him back. ไม่ใช่เหมยผมตาย ไฟฟ้าระวัง จบนี่ แล้ว เกือบเมอร์ซี่ถ้ามันไม่ชะงักแม่งชุบอีก อ้าวเดี๋ยวเลยอ๋อช็อตนั้นแน่เลยได้ตัวเดียวแต่ได้ล้าน 3อ๋อไอเนี่ยไซเฟอร์ ได้ล้านได้ล้าน กับวินโดว์มันอะโคตรแม่น แม่น ไอ มา เมอก ร์ซี่ตัวนี้มัน วิน เล่ โด น ว์มัน วิ อะ โด ห้ามแบ มา บ ก่อนไม่ใช่เหรอวะ หัวแบบแหลมออกไปเลยอะแหลมพี่เทียบแบบเล็กเลยอะ คนหรืออิมบอทเนี่ย แต่มันก็มีภาพนะ แต่ก็ แต่ก็ โดน ถื สั อก ว่าแม่น 80%แหละ อ๋อมันกดสตรีมมัน นะเปิดวินออฟเดอะเดย์ อ๋อสตรีมแล้ว เดี๋ยวจับคู่ลงแรงค์ไหมครับหรือว่าไง ได้ เอาไงดี ได้ โอเค ไม่มีปัญหา เดี๋ยวถามตาก่อนแล้วกันวอร์มว่าชนะกี่ ได้ ตา ได้วอร์มไป ถามตาก่อน ไอ้พวกลงแรงควรจะเล่นแบบสแมปที่จะไปเล่นในแรงนะซ้อมก่อน ซ้อม ให้เลื ซ้ อ อก ม ก่อนให้เลือกก่อนพวกที่จะลง นี่ผม แรง ปิ้นสกิน โอเค สกินนี้มาลงแรงค์เอาสกินนี้ลงแรงค์ที่ไรชนะ อะไรโอนี่เหรอ ใช้วันนี้ลงแรงค์เวลาเล่นคลิกเพย์ก็จะใช้ไอ้นู่นสีเขียวมากกว่า มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล Apocalypse. ดูนกันนะครับ แก๊งลงแรง จะลงกี่คน ปันจะไม่ลง ล นี่ ง เหรอ จนถึงเท่าพี่ปัน เฮ้ย จนแรงเล่น จนเล่นกับพี่ปันได้อ่ะ ไม่ ถ้าชนะเกมดี ชนะไม่เกิน2เกม เพราะว่า ใช่ ได้ ชนะนะ ถ้าชนะนะ ต้องบอกนี้เลยนะ ก็น่า โอ้ จะ วินโดว์แสกหน้า จะเดิม ก็ไม่หมู เลย ก็ไม่หมูนะ บอกไว้ก่อน ตัวมีลิงก์ด้วยทีมเดิม ตาย แตงครับ โอ้ ตาย2 นัด โอ้ จบไป เดี๋ยวผมไปไล่ให้ เฮ้ยสไนเปอร์เป็น อย่าไปกลัวมัน อย่าไปกลัวมัน มันสกัดเข้าหัวเองเลยเมื่อกี้ เคนจิในบ้านระวัง มีเซนยาต้านะฮะพยายาม เฮ้ย ช่วยหน่อยดิ หน้าบ้าน3แล้ว ตาย พยายามช่วยอยู่ มาไม่ทัน ต้องมีฮิวแล้วแม่งไม่โดนตัวที่ต้องการเป็นฮิว วิดีโอจะตาย แต่ไม่ตาย กำลังฟวนอยู่ ลิงมาแล้วลิงดูดตาย ได้ไม่อยู่ ไม่ทันลิงไม่ใช่ไม่หรอสุดไม่ตาม ที่สุดไอริส My ultimate is almost โอเค My อัลติเมทใกล้ได้แล้ว ready. พอดีเลย เฮ้ย มันโตโหด มันโตมาโหด โอ้ย ก็ครับ ตรงไหนไม่หรอก ลืมรีโหลดยิงไป4 นัดแล้วไงดึงวิดีโอมาแล้วยิงไม่ได้ อุ้ยโดนวิดีโอ ไอเฟอร์ โดนยักษ์ยิง เอเตอร์เข้าหลัง เออ อู้ย Our point is under attack. Let us rid ourselves ดรอป of เดอะบีดดรอปเดอะบีด เราตัด2 คน โอ้ย โดนบวกกันอยู่ข้างใน วิดีโอแชนติ จะเปิดอันติให้เข้าเราแบบ fucking วิดีโอใครวะ ไปเลย โห
อ๋อ อ้าวเฮีย โหมันก็ไฟลุกทั้งคู่อะ โอ้โหย ไปเกาะเทเซอร์ มังกรดับ เอ้ยไปเกาะเอ็นจีเกาะไม่ทัน เลย น้ำตาย เขาจะแบบวินโดว์แม่งโดนเลย มังกรดับ เฮ้ยโอ้โหโดนอะไรวะ โดนหัวพอดี โอ้รีเฟก ไหนว่า ข้างเรามันน้อยอ่ะเข้าไปโดนลุมอ่ะถอยครับถ้าไม่ไหวถอยดีกว่า โอ้ทำไมมัน โอ้ย คือ ไม่หิววะหิวก็ติดอยู่ที่ปัด โอ้โหโดนเจ็ด เพื่อนตายถอยนะ อย่าสู้ต่อเพราะสู้ไม่ได้อยู่แล้วครับมันโดนลุม ไม่ทันละใครแยกไปตัวเดียวแล้ววีโดครับวีโดใช้อันตีครับ หัวแตกครับ เฮ้ย เข้าไป2-1เลยเหรอ3-1เลยนะน่ะตายเฮ้ย หลุดอีก หลุดได้ไงวะ นั่งยองดีไอ้สัตว์เลยเอาละ ก็ว่าอยู่ว่าทำไมไม่ยิงพี่ ไล่มันออกไป ไล่มันออกไป แตกละ เราใช้อันติครบแล้วมั้งน่ะ อยู่คนเดียวในวงนั้นรีบๆเข้ามาไปอยู่แล้ว โอ้โหย โอ้ยไม่มีอันติว่ะ ไม่เป็นไรเจอดีบ้าต้อง กายจัง please kill video แน่นอน ตาย คิวนั่นไง ต้องรีพอร์ตนะ Cheers, love. คือมึงก็เป็นสไนอะนะ มึงก็ยิงกันอยู่2คนนะ มึงต้องยิงนะ คือมึงก็ยิงตัวอื่นดิ ถ้าให้ปูไปไล่มันจะมีคนยืนคอยไง คือจะไล่ก็ไล่ได้ แต่ว่าเวลาไล่อะต้องดูด้วยว่าไล่แล้วได้เปรียบไหม ถ้าไล่แบบ ไล่ คือวิ่งเข้าไปโดนตีนนะวิ่งเข้าไปโดน3คนอย่างเงี้ยอย่าเข้าถ้าอย่างนั้นน่ะตาย ไล่ต้องแบบไล่แบบเขาอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยถึงเรียกว่าไล่เนี่ยเข้าไปให้วิดีโอมันยิงไม่ได้ครับ โอ้โหเดินยิงอย่างนี้เป้านิ่งดิ โอ้ยเย่เทเซอร์ยิงมันหน่อยเถอะ หนัวมาก ไหวไหม หายหมด อ่ะ Justice. สู้เซนไม่ได้ รอครับรอ Don't worry. รอครับรอถอยมาก่อนถอยมาอีกถอยมาอีกจนกว่าพวกเราจะครบอ่ะถอยมาก่อนแล้วค่อยเข้า Up here. เนี่ยมันเข้ามาก็ยำมัน เล่นให้ตายเป็นตัวใช่ไหมฮะ ใช่ยำทีละตัวครับ แม่งโคตรแน่นนะ แม่นมาก ไปลิงเข้าด้านขวา โอ้ยแม่งโดนเพิร์ดบอบ รีชาร์จโลแป๊บบังให้หน่อยครับล้ม กลางติดไปเลย ว้าวละชิบหายตายเขาอยู่4คนแล้วเขาลุมเป้าเดียวตลอดแป๊บแล้วมีดิสคอร์ดด้วยแป๊บเดียวตายพุ่งไปพลาดก็ตายแล้วเนี่ย ยังแบบนึง ไม่เป็นไร จะได้เข้าไงการเข้าจะได้
หาเข้าหน่อยไปทางนี้ดีกว่าครับ โอ้เฮ้ยทำไมมันทะลุเฮ้ยแพทนี้ทะลุแล้วเหรอ อะไรนะครับ ทะลุ Discord ทะลุโลแล้วเหรอเออ มารวมเร็วเดี๋ยวกดอันติให้แล้วอ้าวเฮ้ย เนี่ย พุ่งไปไหนเนี่ย เนี่ย แล้วนะ เรารว เดี๋ ม ยว ไป เป็นมัน กดอันติให้แล้วได้อยู่ได้อยู่ แล้วโอ้ไม่ทันอุ้ยสวย โอ้ยแม่งขึ้นไป เอาอีก พันแต่ไอ้ ขึ้นไปเอาวิโดไม่ได้อะพอเป็นไลน์ฮาร์ดก็ แล้วครับ บินไม่ได้ครับ ลงทุนนั่นแหละเพื่อตัวเดียว เอา เอาฮิลเลอร์ให้ตายครับฮิลเลอร์ตายก็พอแล้ว เหลือเทสเซอร์ ตาย ที่เปิดฮิวให้อยู่นะไม่เปิดสปีดแล้วนะ โดนปาดคอตาย รีกรุ๊ปครับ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 ฝั่งนู้นเข้ามาแล้ว เทเตอร์อยู่ข้างหลัง ดีเพต้องเฝ้าหลังซับอ่ะ เทเซอร์มาครับ ผ่านละเอ้ยหัดโตแม่งทำอะไรใครไม่ได้ โตมาแล้ว โอ้โหเต็มหน้า โลจะแตกแล้วนะครับ ดีว่ามารับโลให้หน่อยครับโอเคอุ้ยโอ้โหรีเฟก ขวา แตก เฮ้ยแม็กซิเทคกลับมาได้ด้วยอ่ะงงอ่ะ รีเฟกอะไรอ่ะ แต่อันนี้ลิฟต์ รีเฟกไอ้นี่ไงไฟสไตล์ไง แล้วกลับมาโดนกู ใช่แรงโคตรอ่ะซับตายอ่ะ งงเลยกู 150 ดาเมจ ใช่ ถ้าโดนรีเฟกไฟสไตล์นี่แม่งเสียหายเลยอ่ะ เดี๋ยวจะกดให้ละต้องกดอันติให้ละ ไม่ทัน ก็ขอไปเช็คแป๊บนึงเพิ่มเรียนตก ไม่เป็นไรอะอันน่ะอย่างน้อยมีเพสในเกมอยู่ แม่งเอาพันบอมอ่ะมันจะไม่ให้นะน่ะ มันเอามาแปะตัวผมไง ใช่ โอ้โหออฟฟิศคิว17เย็ดเท่ได้ไปได้ไงวะโคตรโหดอ่ะ และลูซิโอด้วยนะ เออ SP แองกี้ ลูซิโอนี่แม่งยิงคนอื่นก็จะตายนี่แม่ง ยากมาก ยากอ่ะ ต้องบอกว่ายากอ่ะ ยากนะ SP แองกี้ครับ แต่ถ้ายิงโดนหัวทั้งยวงอ่ะ ตายนะไอ้ที่ยิงแบบปุ๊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 บอ่ะแล้วถ้ามันโดนหัวปักปักปัก นี่แห ปั ละ กปักอ่ะ ที่อยากเล่น ต้องรอให้มันเป็นชุดอะ ใช่ คือถ้ายืนนิ่งๆอ่ะตาย อ่ะไปเน็ตลงแรงไปจูนกันไปเดี๋ยวเลือกตัวมาเล่นก่อน เอาไง จะให้ออกไปแรงเหรอ ไม่ใช่ไม่ อ๋อ เซตที่จะลงแรงอ่ะ3 คนอ่ะเดียวตรงอ่ะไปจูนทีมกันก่อน ไม่เนี่ยปันก็เล่นอยู่ดิปันก็เล่นอยู่เล่นไปก่อนกำลังคิดอยู่ ว่าระหว่างเดียวดันขึ้นมา50กับให้ทีมมาดันกลัวจะดึงทีมลง ไม่พวกนั้นมันเพชรเม็ดไงพวกเพชรเม็ดมันแบบมันไม่อะไร อ๋อมันก็ได้แรงเดิมใช่ไหม เ ต้องถามว่าซีซั่นที่แล้วเขาเท่าไหร่ เดียวอยู่แล้ว ซีซั่นที่แล้วเขาเท่าไหร่ เท่าไหร่วะ 2,000 อัพปะ จำไม่ได้ ถึงปะ พันเปล่าไม่ถึง เดี๋ยวดู 8,900 โอ้ถ้า1,900เนี่ยก็กลายเป็นว่าจะเป็นเพดานของเต๋อนะครับ เพราะผมไม่ได้เล่นไม่เคยได้ เขา เล่น ไม่ได้เล่นไงเขาเล่น 1,300 แล้วก็มีบู้ I'm going to own all these กู noobs. เนี่ยไม่เคยเล่นกูเนี่ย บู้ยังต้องฝึกอีก กูเห็นต้องหาจริง ยังต้องฝึกอีกตะเกียเดินไล่ยิงเลยเห็นแล้วเดินเข้าไปตายเลย โอ้โห แล้วก็มี Enemy turret ahead. Thanks. วิน
ahead. วินซีซั่นที่แล้ว1,700โอเค ตอนนี้ของปันน่าจะสูงสุด APM 좀 올려볼까? พวกเราอยู่ไหนวะเดี๋ยวนะหมด โอ้หนักผมเกิน No. เอาดิ โอ้โหกระสุนหมดสไนเปอร์ตัวเดิมนี่หว่าเชี่ยโผล่ไม่ได้เลย Healed up. เฮ้ย เข้ามาล้วงข้างในเลยอะตายนะBoosters engaged. Thanks. อ้าวฝั่งนี้แม่งซอมบา Enemy turret ahead. Fully operational. ซ้ายอย่าเข้าเลยซ้ายแน่นมาก มีป้อมปะ มีนักทีม อ๋อ มีป้อมมันพยายามจะเคลียร์แต่ไม่ทันป้อมน่าจะมี6 ตัวอยู่ แม่งอานาน่าจะหิวไปทันหิวทันปะ ไม่น่าจะทัน โดน เออ ถอด ไม่ต้องเมอร์ซี่อย่างเดียวอะ ไปซ้ายแล้ว จริงๆเขาบอก ไปซ้ายหมด แอนนายิงโดนถูกแล้วนะแล้วที่ยิงช้ากว่าถ้าเป้าที่ Routing towards forward barrier. ต้องไล่ซิมมันไปก่อนอะถ้ามีป้อมยังพอได้ I'll shoot you down. Enemy turret ahead. โอ้โห เข้าไปปุ๊บแตกปั๊บเลยอะ สรุปเข้าซ้ายเหรอ ไม่ลองเข้ามาดูว่ามีอะไรบ้าง มี5 กล้อง 6 กล้อง มีแม็กลีมีซิม Diva re-engaging. แฮก Arigato. กล่องไว้ Being enough. Enemy turret ahead. โอ้โห อะไรอีกอะหมดเส้นคอเลยอะเบรกครับ โอ้มีเทเลพอร์ตอย่างนี้ด้วย อ้าวมันมาไอริสเราทำไมวะ Ultimate is ready. Time to raise my APM. Yosh. Enemy turret destroyed. โอ้โดนลุม I found the teleport. Enemy turret ahead. Bailing out. ฟาร่าเราอยู่ไหม ยังไม่เห็นก็มิสไซล์ฟาร่าเลย They have a teleporter. อยู่หน้าประตูโอ้ตายโดนสไนเปอร์ยิงโดนฮันโตยิง ถ้าโยนไปลอยๆ แม่งก็หลบได้อยู่ดีอ่ะ ต้อง มันลืมหรือเปล่ามันบินได้ ไม่รู้มัน เติมไม่ตายเด็กเลยตะกี้ ต้องหาคนเข้าไปล่อๆมันก่อนอ่ะ ไม่มีใช่ปะไม่มีแทงค์ตัว2อ่ะ มีไมแนกไหวปะงั้นโยนแล้วนะ Located their teleporter. เดี๋ยวโยนเข้าไปชั้น2ให้ EMP activated. งั้นโยนแล้วนะ All systems checked I out. found the teleporter. จริง ๆ แม่งน่าโยนเข้าห้องซ้ายว่ะ I'll show them. นึกได้ เดี๋ยวโยนให้เดี๋ยวขึ้นไปโยนให้ Taking the ฮะ Don't worry. I got โย you. นแล้วเนี่ยท็อปเลย ใช้ไปแล้ว Defense matrix activated. No. I'm securing the objective. Anyone want to join me? Enemy ฆ่ามัน turret ฆ่ามัน reloaded. ซิมเหลือซิมตัวเดียวเอง Enemy. My ultimate is วิโดครับ charged. วิโดอยู่บนบ้าน ไม่เอาป้อมมาสู้ เจอฮ่า I'm back in the game. Ultimate is ready. I am claiming the โย objective. อยู่คน We do not have time to waste. At nanoseconds and minutes. เอาจุด1ไม่ได้นี่ก็คอมแพตไม่ได้แล้วอะคอมแพตนี่จบเกมเลยอะรู้ชะตากรรมได้เลย ก็แพ้อะ ใช่ เพราะเอาจุด1ไว้เอาจุด1ไม่ได้นี่จบ ปักเหยียบวิเดียวก็แพ้ Taking the objective. Help appreciated. ซอมบามันก็อุตส่าห์มาแฮกให้แล้วนะ
ฝากเหยียบหน่อยครับ ฝากเหยียบหน่อย ขอฮิวแป๊บ Taking the objective. สไนเปอร์ข้างบนขวาเอ็กซ์เข้าขวา คือเราฆ่าเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่ามันฆ่า5 คนได้เหรียญทองน้อยมากนะ อืม ใครโดนจี เดียวอยู่นั่นน่ะ อยู่ข้างในเลยตรงไปก็เจอ มันกำลังถอยกลับกันโอ้ยเต็ม Enemy เต็ม turret destroyed. ปัดโดนเฉยเลย Enemy turret ahead. จังแล้ว Heal up. สแปมระเบิดมันมากอะ ตาย ถึงแล้วนะ โอ้ย My ultimate is charging. เข้าเร็วไปวะ Turret detected. โอ้สไนเปอร์บนขวา อืม ไม่ไหว กรุ๊ปอัพเลยครับ รีกรุ๊ปใหม่ดีกว่าตะกี้นึกว่าจะตามเข้ามาปรากฏเข้าไปคนกลายเป็นเข้าไปคนเดียว ฟาร่ายิงแม่นแต่ไม่บิด Turret detected. ถอยไหมรีกรุ๊ปไหม ที่ปันอันติได้ยังโอ้ ล้อมาแล้วนะ รีโหลดทุกที่ตายเลยเฮียนายเป็นอื่นต้องมาเป็นยัง ไม่แตกหรอก อ้าวซอมบาเราแม่งไม่เติมเลือดอีก My blade is ready to be unleashed. เข้ายัง เดี๋ยวดูดแท็กแป๊บนึงเดี๋ยวโยนเข้าไปตรงกลาง โอ้ตาย โอ้โห เดี๋ยวเราใช้ตีก่อน My ultimate is ready. เอายังข้างหลังมายัง My ultimate is fully charged. Get in there. เจ็บไหม เด็กดีเนี่ย เอายัง ตัวเองไม่ได้ โอ้โหเฮียตาย มาแล้ว ดี มา นะให้ ครบ นา แล้ว โนบูททัน ไปเหยียบไป Attack เหยี the ยบ objective. แจกหมดเลยเว้ยโล่งเลยอะโดดไปก่อนนะวิ่งไป ล้ออีกกระจายหน่อย หลบหน่อย กระจายหน่อย เมื่อ Enemy กี้ยืน turret ไม่ได้เหรอ ahead. หืม โอ้โห โอ้โห จบแล้วไอ้เหี้ยไม่ต้องเข้าแล้วเมื่อกี้ทำทุกอย่างแล้วยืนไม่ได้ก็หมดแล้วแจกหมดแล้ว3 4 4ไม่ได้ยิงแล้วทำไมเหยียบไม่ได้กันอ่ะงงเลย ตายแล้วเป็นจังหวะเข้า เออ สแปม งงว่ะ My ultimate is charging. งานเล่นมาก Healing enhanced. Enemy โอ้ turret ahead. ฟาร่า ดีออกมาวัน ดีโดใช้อันตินะครับ จบกันเข้าไม่ได้ อ้าว เจอชิล ไอ้ตก ยิงชิลเล่นแล้วกัน โอเคฮันโซมาเอาแน่ โอ้โหเชี่ยพระอ้อมมาข้างหลังเลย มาเอาแล้ว เข้าเลยไหม We're out of time.
วนเลยกูตายปั๊บ โอ้โห เนี่ยงงมากตอนเนี้ยทำไมถึงไม่มีคนเข้าไปเหยียบ6 จุดเลยเนี่ยอยู่เป็นหมื่นโคตรนะ ตะกี้วินมาแล้วปะ ไม่นัดมา เห็นวินมาด้วยนี่ไง เหรออ่า เนี่ยวินสเกอร์มิดอยู่เนี่ยอินคิวด้วย แต่เหมือนมิตี้อ๋ออยู่กับยาโดรัน เต็มแล้วว่ะ อ่ะ เล่นไปก่อน โอ้ย เดี๋ยวออกไป แชทเลิกไป เดี๋ยวออกไปคอมแพตเดี๋ยวมาใหม่ เอาเลยใครจะออก เดี๋ยวผม เล ไป ย ด้วยไปด้วย เก็บคอมแพต ไหวไหม โอ้เมื่อกี้เกือบแล้วค่ะ ไม่ตะกี้ตอนใช้อ่ะ เกือบแล้ว เดี๋ยวรอนานมาก ว่าเมื่อไหร่จะมา แล้วก็วิ่งไปตายกัน เสร็จปุ๊บสักพัก มองหน้าอยู่พี่ เออ ปัน พอเดียว สื่อสารกันทาง พอเดียวตายปุ๊บ กดแทนติ ตั้งแต่ตอนไอ้นี่แหละ ตอนดีว่า เดี๋ยวบอกเอ้ยใครจะใช้พอเดียวกดใช้ปุ๊บเอ้าเข้า โอ้โห นิ่ง ตอนถาม แชทเลิก ไม่มีไม่บอกไงพอใช้ไปแล้วบอกทำไมไม่เข้า คอมแพตต้องตัวนี้ มันจะให้เล่นเปล่า เชน เนี่ยเลยเจอไม่ถึง100ด้วยเนี่ย อย่างเงี้ย ยาก สวย วันนี้เจอแบบเอาทอง2 คนน่ะ มาแบก I play to รถแรงมาลงมาแบก ผมเล่นอะไรดี รถแรงลงมาแบกต่ำกว่า500แล้วแต่เล่นอะไรก็ได้เล่นที่คิดว่าเล่นได้อ่ะ อยากชนะนะบอกตรง ชนะจะได้ไปเข้ากลุ่มได้อืม ตอนนี้นะ จริงๆอ่ะอยากเล่น the destruction อยากเล่นเทเซอร์เพราะเทเซอร์ฆ่าแท้งฝั่งนู้นได้เร็วกว่า me of home. แต่ ใช่แต่ก็ไม่มี ถ้า DPS เนี่ยดูดิ ไม่ได้ลุ้นเลยเนี่ย ได้ลุ้นเปล่าแบทเตียนกับจังแรดต้องรอดูอ่ะ Hey, ไปนานมาก จังแรดน่าจะไปตั้งในนี่ ใช่ แถบมากกว่า ขึ้นบนดีกว่า ขึ้นบนเถอะ ตอนผมอยู่ล่างนะ ไม่ขึ้นบนแล้วมันกระโดดถอยหลังลงมาได้อะ ใช่ ถ้าอยู่บนเนี่ย อยู่ มั ล่าน งไง มีโอกาสยิงหัวได้ ไปอยู่กันซะหน้าเฉย ก็นั่นน่ะ จะได้ลุ้นไหมอ่ะ แต่เริ่มเล่นคอมแพตเริ่มเครียด เครียด เริ่มนิ่งเริ่ม เครียดจริงอาการออกเพราะวันนี้นวดมาทั้งวันแล้วไง โอ้ แล้วแบบพอจังหวะจะชนะแล้วแม่งแพ้เนี่ยแบบ hi there. ตอนครับถอยมามีบาเรียนะครับ อันนี้หนีไปแล้ว Taking off. Guided. Teleporter online. โอ้ยแตกเลยอ่ะ Breaking out. แล้วทำไมแล้วแบทเตียมแม่งไม่รีบตั้งวะ
หลับเลย Point out. และเตียนแม่งไม่รีบตั้ง ตาย โอ้ชิปเป่งแล้วเข้ามาหมดแล้วเข้ามา5 คนเลย ไม่ตั้งไปเดินยิงสุดยอด โอ้ คิดว่า ไม่ เป็นโซเจอร์คิดเป็นโซเจอร์ ต้องฆ่าไอ้นี่ก่อนนะเฮ้ยยืนข้างอาณาแม่งยืนข้างโซเจอร์เลยไม่ยิง พวกเดียวกัน Time to read. โอ้แล้วแทนที่มันจะปากันเอกกรโอ้เลือดกู140 Consolidate our defenses on the point. ถึงไม่อยากพาพวกนั้นมาไงพามาดูแล้วก็ แต่ก็ แรงเขาจะลดลงเปล่า แต่ก็ไม่แน่นะ อู้ไม่ทัน คือแต่เจอไอ้พวกนี้มันก็ แต่ทั้งนั้นก็ยังไม่พร้อมอ่ะ ดูทรงแล้วอ่ะ ต้องรอพินาทวอร์มก่อน2 สัปดาห์ คือบู้อ่ะไม่ไหวครับ บู้กับนาวายังไม่ไหว2 คนเนี้ย ประสบการณ์เขาน้อยครับ น้อยมาก Get here. คอมแพคเขาไม่ค่อยได้ลง แต่ก็ว่าเขาไม่ได้นะ เพราะว่าบางคนอ่ะเขาเล่นเกมแบบเขาเล่นเอาสนุกไงเขาไม่ได้เล่นแบบจริงจังหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันไม่มีใครแบบมานั่งเล่นแบบบ้าพลังกันทุกคนหรอก ลังหล่อยดีว่าไอ้ ฆ่าได้ฮะตายแล้วดันอยู่เนี่ยช่วยหลังอยู่เฮ้ยติดรถเข็น ติดรถเหมือนกัน ยังไม่อยากใช้อันตีว่ะรอให้มันเข้ามาอีกห ไม่ น่อย เป็นไรครับยังไม่ใช้ก็ได้ เก็บไว้ก่อนเฮ้ยโซเจอร์มาหลังใครใช้วะ อาจจะพักหน่อย จะเข้าไปเอาใช่ไหมอุ้ย ไม่ง่าย โหแม่งเอาอันตีแรกแล้วมันดันไหลสไลด์ไปหลังรถ โอ้โหยิงใช่ แล้วแม่งเอา ฟา อัน ร่าครับไม่มีเขาถอยฟาร่าวัชชั่นไม่ทำหน้าที่ แล้วซิมเราอะทำอะไรก็ไม่รู้ไม่ติดกล้อง กล้องหาย มันติดแค่กล้องจุดเดียวอะแล้วมันก็ไม่ติดละแล้วมันก็ไปเดินยิงเอา นี่ครับคนซ้ายครับตายแล้วครับ No. รีโหลด ตายแล้วครับหนู Defense matrix activated. ไม่ไหวครับ Group up with me. Group up at my position. I'm gonna have to shoot you down. โรเจอร์ตาย มาซี่มาอีกแล้ว Group up with me. Group up with me. ตายกลับแล้วกัน พยายามอย่าตายนะอย่าตายกลับ จะพยายามครับ ใช่ แต่ว่าเมื่อกี้เขาบุกหน้าเกิน ใช่แต่เห็นแล้วกลับไม่ได้ APM จะหมุนระเบิดกะ Time to raise my กุ๊บอัพเดือด APM. เลื่อนเหลือ อยู่ตรงรถแล้วครับ นี่ อยู่ตรงรถ My teleporter has been destroyed. อาณาฝั่งเขาบูนะ อ่า โอ้โหมา3แล้วอะไม่ไหวแล้วนะอาณาเรารอดไหม I'm gonna have to shoot you down. ผมบังสุดฮิว โอเค เอาให้ได้โอเค ฆ่าได้ไหมจะได้ไม่ต้องใช้ ตายแล้วอยู่ไหนกันน่ะ ตรงเนี้ย ถ้า1นี้ยังกันได้อยู่ใช่ไหม อย่างนี้ยังพอได้ Heal up. Teleporter online. ไม่โดนว่ะ All สูง systems มาก checked out. สูงมาก จะสูงไปไหน Come on. แล้วนาไปเล่นเลย Come on. Bailing out. Mecha My activated. blade is ready to be unleashed. I'm back in the fight. เฮ้ย นี่เราเล่นคอมแพทอยู่ปะเนี่ย ไม่รู้ เราไม่ได้เล่นคอมแพทนี่
อมแพทนี่ เหรอ ทำไมอ่ะ Defense matrix Hey. activated. อ้าวเหรอ Time to raise my เดี๋ยวนึกว่าเดี๋ยวเล่นควิกเพย์อยู่เนี่ย อืม ตายแล้ว อืม งงดิงง Defenders won. บางทีพี่ก็จะความรู้สึกช้าไป ไม่เห็นมันเล่นกันชิลมากเลย โอ้ตัดไม่ได้12วิครับ Stop the แอน payload. นาครับช่วยได้ครับช่วยได้ ลืม พยายามยื้อหน่อย เฮ้ยยังได้อยู่ยังการจุดนี้ให้ได้อยู่ Walk it off. Diva ต้อง ready. พิโรดน้อยรับพิโรดน้อย ตะกี้แม่งไม่งั้นไม่น่าใช้เลยว่ะ มีสต็อปพิโรดไหมไม่สต็อปพิโรดไปเลยแต่ละคนไม่ ดันละการให้อยู่ เลนครับ โอ้จะติดครับโอ้โดนโอ้โหแม่งสารพัดสามันติใส่ไม่เลี้ยงเลย ไม่มีใครยื้อครับไม่ทัน โอ้โหเอาปืนทองมาเลยเนี่ย อยากได้อะไรทองๆอย่างนี้มั่ง เล่นไม่นานหรอกเอาก็จริงแป๊บเดียว โอ้เราเปลี่ยนตัวดีกว่า Shoot you down. อะไรก็ได้ Teleporter online. ดูมีอนาคตขึ้น Routing power to forward shield. Get here. ตรงไหนนะเอางี้เลยครับ I'm on Good. fire. I'm back in the fight. อุ๊ย ฟาร่าแม่งเข้ามายิงแบบจ่อๆอ่ะ จ่อหัวเลยยืนมีหัวก็แตกอย่าไอริสครับรอดแม่เขาเทเลพอร์ตบ่อยเลย ไม่มีคนฮิวอ่ะ สงสัยด้วยทำไมมันถึงมาเทเลพอร์ต Defense matrix เล่น activated. ไม่เป็น Bailing out. โอ้ยจับติด ยังไม่เห็นมันวางกล้องเลยเนี่ย We can do this. มียื้ออยู่ วางเทเลพอร์ตไว้ดีอย่างนี้นี่เอง วางเทเลพอร์ตไว้ดีอย่างนี้อ้อมหลังได้ ใช่ใช่ อ๋อนี่เป็นแผนซ้อนแผนแล้วซ้อนแผนอีกที ใช่ เดี๋ยวก็เลยอ้อม ซ้อ ห น ลัง จน มา ตัวเอ เก็ ง บ งงเลย แม่งซ้อนจนพวกเดียวกันงง ดูดิแม่ง แอนวินดิ คือมันก็ไม่เอาแล้วอ่ะ ไปยูนาโนซิม มันก็แล้ว ซิมอีกแล้ว คือประเด็นคือแม่งแบบ แย่งกูเล่นดีว่าอีกไหวไหมทีนี้ อีกเรื่องหนึ่งคือเนี่ยถ้าบ่นอย่างเงี้ยยาก กรุ๊ปจะแตก ใช่แล้วมันก็จะทะเลาะกันแล้วมันก็สู้ไม่ได้ ลืม คนชนะนิดเดียวแม่งก็เอา ดูหนังได้ อะไรดีว่า หนังเสียงนางเอก วันเนี้ยมีคนมันชวน ทำไมอะ บอกว่าให้ผมออกซ้ายใช่ป่ะพอผมออกซ้ายไปปุ๊บแม่งโทษผม บอกว่าเพราะคุณน่ะออกซ้าย เจริญพร เดี๋ยวก็ทำไมเขาบอกอะไรอ่ะดีว่าทำ ไม่ ไม รู้ อ่ะ ไม่รู้มัน ผมพิมพ์ผิดเหรอ I was wondering if you'd Come sign here. something for me. ไม่นี่ It's เขาบอกดีว่า ดีว่า follow me อ่า มันไม่รู้ ดีว่า มันไม่รู้ Diva. มันไม่รู้ไง เอ้ย ฝั่งหนูตั้งรับเต็มที่เลยนะ ไม่โผล่มาเลยอะระวังซ้ายขวาออกไประวังซ้ายขวาไม่มีเลยว่ะ ดูมันโล่งๆผิดปกติ
ไม่มีแบดด้วย มึงอยู่ไหนดีว่า เข้าไปถึงยัง ยังก็ดีว่าไม่เข้าตามอ่ะไม่กล้าเข้าหรอกหรือเข้าไปเลย มีเข้าได้ถ้ามันปิ๊บปิ๊บถ้ามันปิ๊บปิ๊บอะเดี๋ยวจะได้ไลฮะจะได้ชาร์จเข้าไป ตอนจังหวะเขาถอยหลัง มี อะ ป้อมนะฮะ จริงๆอะซิมมันยิงชิวให้นะเนี่ย มีซิมผมว่าเลนนะชาร์จไปบุกตรงรถดีกว่าเล็งไปที่รถนะ ให้ไปทางไหนอะครับ จากหน้าประตูให้ไปซ้ายไปขวา ไปซ้ายๆครับ ไปซ้ายดีกว่านะไปซากรถดีกว่านะ ใช่ เพราะดูแล้วโล่งๆอะ ตรงซ้าย Enemy turret ahead. พยายามเข้าอยู่ อุ้ยตายแม่งเผลอโอ้ย เฮ้ยชิปสไตล์หนีโอ้ท็อป ไม่ แน่นมาก ไม่มีลิงมีแต่ท็อปจอน มีแท้ง2 ตัว Established. มี Enemy turret ดี sighted. ว่าตัวหนึ่ง เนี่ยมันก็เป็นอย่างเงี้ยแพ้ตาหนึ่งก็ต้องชนะอีก3 ตา 4 ตาด้วย Enemy turret here. Targeted. เอาครับฆ่าครับ สกิลก็มา อุ้ย โอ้ แม่ง โหโดน แล้วมันชุบด้วย แล้วพวกเราแม่งไม่ตาม เก่งจัดครับเก่งจัด คือนาโนแล้วไม่ตามอ่ะ ใช่ เสียไปอันติเมตเสียไปฟรีๆเลย Enemy turret ahead. ตาย เข้าเลยนะฮะ เข้าเลยครับ เพราะว่าไอ้นี่ตายแล้วเมอร์ซี่ตายการให้อยู่การให้อยู่ลุงมันมายิงแล้ว ครับหลัง Enemy teleporter ไม่ located. เป็นไรได้โอ้ย Destroyed. ทำไมฝั่งเรามันรู้สึกว่ามันช้าจังวะ คือเดียวฆ่าไป2 ตัวแล้วฝั่งเรามันควรจะเยอะกว่า ได้นะครับได้อยู่ยังได้อยู่เข้ามาเลย เข้าเลย กำลังอันติมา I'm แล้ว ready to initiate self-destruct แอ sequence. ทแทกสิครับ Enemy turret destroyed. ไม่ค่อยแอทแทก ฆ่าทำไมมันเด้งกลับวะ อุ้ยอื้อหือแม่งจะชาร์จแล้วแม่งเจออันติ โอ้ย ดีว่าแม่งโคตรปอดเลย โดนชาร์จไปแล้ว Enemy turret ahead. ดีว่าแม่งปอดมากไปยืนแอบหลังรถอ่ะ โอ้ตายหมด ยืมไม่ Focus ไหว on จ attack ริง on จัง the objective. เดี๋ยวรอแล้วนะฮะ ผมเข้าพอยปุ๊บเข้าเลยเอ้ยไม่น่า มันไม่ไหวอะดิ Time is against โดนลุมอยู่เนี่ย ไม่ไหวครับ เพื่อนแม่งยังไม่มาเลยเนี่ย เข้าแล้ว โอ้โหไม่ทัน โคตรเศร้าอ่ะ มี2 ช้อยไปตามพวกเรามาดีกว่าไหม ดี ดีกว่านะ โอเค เป็นพวกที่รู้ใจกันน่าจะดีกว่า คือเจออย่างนี้ก็ไม่ไหวอ่ะ ใช่ทำใครมาดี เขาน่าจะเล่นกันอยู่ เราไปจอยคุยไมค์เขาก่อนดีกว่า เราต้องแตก ไปจอยเกมเขานะ แตกตี้เขาก่อน แล้วเราจะได้เข้าไปคุย remove from group แล้วเราก็ ตี้เขาน่าจะเต็มอ่ะ เพราะเขาน่าจะเข้าไปด้วยกันว่ะ ตีเขาน่าจะเต็ม ตีเขาน่าจะเต็มครับเนี่ยหนักกว่าเดิมแล้วเหลือ735แล้ว โอ้
วันนี้กว่าจะเอาขึ้นมา แม่งเวลาลงแม่งลงแบบอย่างเงี้ยลงเยอะด้วยนะ อืมใช่ แต่ผมไม่ดีอ่ะผมแค่เอาทองไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่ผมอะไม่ได้ซีเรียสแรงประเด็นคือผมอยากเล่นกับเพื่อน แล้วมันเล่นไม่ได้ ใช่ ไง ใช่ เออ ใช่อยากเล่นแบบจริงจังกับเพื่อน แล้วระบบแรงแม่งห่วยแตกมากอะเล่นโหมดแบบนี้แบบ แล้วมันไม่แบนในพวกคนที่แบบออกบ่อยๆอะมันแบนเบามากไงโทษอะ ใช่นะฮะลองกดจอยเกมเข้าไปนะฮะเอ้ยแต่กูขอเต็มนี่นานเนอะ ใช่เราจอยได้อย่างเดียว เราบอกให้ ลองพิมพ์บอกเขาไหมครับ ก็ลองพิมพ์บอกเขาได้ แต่ว่าเราจะพิมพ์บอกเขายังไงอะ I'm back in the game. เนี่ย เนี่ย ต็ม เขาอยู่เต็มทีมเห็นป่ะ ยาโดรัน ใครว่านี่ไม่รู้จัก แล้วมันรู้นะ ว่าเราเข้าฝั่งนี้ Sniper, don't get caught. Let's get you back out there. ตัวเวลาเจอวีดีโอ I'm on fire. But this witch doesn't count. ทำไมพี่บูไม่ดูหลังให้ดีว่า Where does it happen? บูเล่นอะไรวะ ดีว่า เอ้ยไม่ใช่เมอร์ซี่ผู้ผิดผมผู้ผิด I'm on the Maybe objective. lang ay mo, Rally Pete. to my position. ก็ต้องดูว่าเขาอยู่ตัวหน้าหรือตัวหลัง จริงๆเนี่ยซับมันต้องอยู่ตรงกลางไง Taking the point. คือถ้ากลัวโดนล้วงใช่ป่ะ ก็ต้องเอา 76 ไว้หลัง แล้ว 76 ก็ยังหิวซับได้ อ่าแล้ว แต่ถ้าทิ้งซับไว้หลังอะโดนล้วงแน่นอน โอ้เนี่ยชาร์จอย่างเงี้ยชาร์จโคตรน่ากลัวเลยชาร์จไกลมาก หุ่นจะแตก ไม่ชาร์จแล้วกลับไม่ได้ เนี่ยเพราะว่าไลฮาร์ดข้อเสียของมันคือเวลามันเคลื่อนไหวช้า แล้วเวลาเอาโล่ไปทุบอะ There's still fight in me yet. ต้องบอกว่าซัมวันใช่ไหม คือจะเล่นไลฮาร์ดต้องมี DPS ที่ดีเอางี้ดีกว่า ซัมวันแคนเพย์คอมเมดี้ทีมวิดอะไรดี ไม่หรอก ทีมไทยไม่ได้เขาเล่นกันอยู่ ใช่ มันก็จะเหลือ คือตอนเนี้ยเนี่ยชาร์จได้ 2 แล้ว เข้าไหม ต้องเข้าแล้ว นี่เรามาวิเคราะห์ใช่ไหมวิเคราะห์ ใช่ คือปกติหน้าที่หลักของไลฮาร์ดอ่ะ มันคือหน้าที่ที่ฆ่ากับไลฮาร์ดฝั่งตรงข้าม Is charging. ซึ่งสังเกตว่าถ้าไปดูโปรเล่นอ่ะ เขาจะแบบโคตรดูเชิงกันอ่ะ เขาจะไม่พุ่งสุ่ม4สุ่ม5 หรือว่ากางโลเข้าหากัน ใช่ ไปดูก็ได้เวลาเขาเจอกันอ่ะ เขาจะกางโล่แล้วก็ยืนโยกอ่ะโล่มันจะแกว่งจะตลกจะฮาๆหน่อย เขาจะไม่พุ่ง จะเข้าเอ้ยไม่เอาไง เพราะว่าใครเอาโล่ลงก่อน หรือว่าโล่ใครแตกก่อนอ่ะ เสียเปรียบ Clearing the area. โหฮิวเลอร์ตัวเดียวจะไหวไหม เนี่ย ะ พอ ต้องตัด แล้ว ตัว เนี่ยพอเริ่มไม่ไหวใช่ป่ะ DPS ไม่ไหวเนี่ย วินก็เปลี่ยนมาเป็น DPS แล้วเห็นป่ะ Securing the objective. ใช่ พอวินมาเปลี่ยนเป็น DPS ปุ๊บใครยืนแทงอ่ะ ไม่มีละมีปัน ดีว่าก็ไม่ มี ได้ ปันดีว่าก็แทงไม่ได้ นัดก็เป็นลิงก็แทงไม่ไหว still in the fight. ริปเปอร์กินหมด อืมเจอ นี่เกมหรือว่า My ultimate is charging. ใช่มันก็เล่นอย่างนี้แหละ เนี่ยตอนจังหวะอย่างเงี้ยอันติอ่ะปันจะได้อันติแล้วปันต้องบอกเพื่อนก่อน ซึ่งเนี่ยมีบูมีอันติอยู่ล้อมาปันสวยแล้วปันเอ้ยรอดเนี่ยได้กลับอีกตอนละเนี่ยเห็นปะยิงลอยเลยอ่ะเสียฟรีเห็นปะ อ่า โลยังไม่แตกเลยปล่อยกาวิตอนแล้วอ่ะ
ลอยตกหลุม ใช่ My ultimate is charging. แต่ถ้ามีเมอร์ซี่วิ่งมาชุบก็น่าจะมีอยู่ครับ I am not a good เปลี่ยนตัวแล้วเนี่ยเปลี่ยนละแทงถอยมาเปลี่ยนเป็น DPS ละ I'm taking the point. ใช่ อ้าว ที่เลยเหรอ แล้วเข้าได้เฉยเลยอ่ะอะไรยึดได้เฉยเลยอ่ะแล้วใครไปเคลียร์พอยต์ตะกี้วะ เลย อ้าวเฉยเลยอ่ะแต่จะบอกว่าเนี่ยควิกเพย์อ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่าเราชนะไง ชนะ แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันอาจจะไม่ชนะก็ได้ถ้าเรากลับมาเป็นฝั่งกันถูกปะ เฟล แล้วถ้าเราจอยเกมอย่างนี้แล้วทีมเราไม่ออกจะเกิดอะไรขึ้น มันจะเตะเราไปอยู่ฝั่งตรงข้ามปะ ไม่รู้อาจจะได้เล่น ถ้าสมมติว่าทีมฝั่งนู้นออก โอ้โหคิดดูอ่ะบูได้ชิลอ่ะ to be appreciated. ดีว่าได้ชิลแทนไลฮาร์ดอ่ะ ถ้าสมมติเราได้เล่นนี่น่าจะได้มัน เขาอาจจะไม่ออกมา เพราะว่าเขาครบแล้วเขาครบแล้ว น่าจะเปลี่ยนเกมแล้วกันไม่รู้สิ เนี่ยส่วนใหญ่อ่ะมันจะเตะเราไปเล่นเกมอื่น เอ๊ะวอเทกายา แต่เล่นบทสกายาอ้าวเห็นป่ะยังสเปกเตตคือแปลว่าเราต่อท้ายทีมเราอย่างนี้เหรอ น่าจะฝั่งนู้นเขาไม่ออกกันมา ดูก่อนมีใครที่แม่งจะเข้ามาช่วยในคอมแพตได้มั่งวะจริงๆมันก็มีเพื่อนอยู่แหละ แต่ว่าแม่งไม่ได้รู้จักกันนะแอดมามั่ว อันนี้วันแคนฮิว ๆวันนี้เกาหลีมาชวนเข้าด้วย เชิญพี่นัทกับ โอ้หนัก ใครอ่ะ ต้องเต๋อเหร พี่ อเต๋อเขาชิลนะ พี่วินไหม บินเขาอยู่กับแฟนเขาแม่งติดไอ้ปันแม่งดันไปชนะมาอีก เลยยิ่งไปกันใหญ่เลย ไม่หรอกปันเขาเล่นซัพพอร์ตเขาโอเคไง ยังไงก็ได้ ถ้าสมมติว่าทีมดีเขาก็ไอ้นี่สบาย ใช่แต่เหมือนปันเขาเล่นดีด้วยแหละ The hunter lays a trap for his prey. คือซัพพอร์ตมันเล่นไม่ยากไง เจอใครอะพี่วูไหม โอ้ไม่ไหวอะแต่ก็ไม่แน่นะ ถ้าเขามานะ แต่ดูแล้วเขาไม่มาหรอก งั้นเอาไงดี เราก็ต้องออกไปเล่นเอง หรือแล้วแต่ครับไม่งั้นเดี๋ยวไปเดี่ยวก็ได้นะ จะได้ไม่ต้องลัง ไป นั้น ด้วย เจ็ด ส ล้า บาน ย สาม ชิว มา ๆโอ้ยห่างกันเท่านี้เป็นด้วยเล่นดีๆหน่อยเฮ้ยขอร้อง นั่นแหละเกนจิแล้วเนี่ยไวมากเนี่ย2 ตัว DPS อย่างเร็วเลยแต่ให้มันก็ได้3 ดาวยังไงครับไลฮาร์ดเหรอ มีทั้งสองได้น่าจะได้อยู่ หรือจะให้มาเล่นดีว่าไหมเดี๋ยวเล่นฮอกได้ แต่พี่เล่นได้ เดี๋ยวเล่นฮอกก็ได้เดี๋ยวเล่นแทงได้3 ตัว ผมเล่นดีบ้าให้ ตอนนี้เราดีเฟนต์นะเนี่ยเราเลือกเป็นแอตแทกกันเลยเต็มสูบเลย ใช่ดูซิโอเนี่ยสปีดบูท แต่ข้อจริงโปรเขาก็แอตแทกเพราะว่าเอาข้อจริงมันฆ่ากันไงมันวัดกันเลยอ่ะมันไม่ได้มาแบบมานั่งกัน ก็เลยงงอยู่ว่าเห็นมีบ่นกันด้วยโอ้ไม่ชอบดีเฟนต์มันเดินไกลใช่ไหม รู้สึกยาก
ใช่ เวลาตายแล้วเดินไกล ก็อย่าตายไง อันนั้นก็ยากอีก คือเขาตายบ่อยไง พอเขาตายบ่อยเขาก็เลยเดินไกลถูกป่ะ ไปครับไป ยืนหน้าเลยอะไหวไหมเนี่ยโดนระเบิดกระเด็นกลับมาเลยเนี่ย ฟาร่า ไหวไหมเนี่ยว่ารถถึงแน่เลย ฟาร่าฝั่งเขายืนนิ่งนะไม่ใช่ฟาร่าดีว่าคุณปิดลูเซโอด้วยเมื่อกี้ เฮ้ยดึงมาแล้ว Objective. ไม่มีคนช่วยยิง จะตาย มันหนีไปได้ แตกแล้วดีว่า ได้เลย ลูซิโอฆ่าหน่อย ตาย ลิงครับลิงไปหลังแล้ว ฟาร่ามันมากับเมอร์ซี่ครับปวดเมอร์ซี่หน่อย ฟา ดี ร่ มากครับ ดีมากครับ ดีแล้วฟาร่าครับ ฟาร่ามันแยกกับเมอร์ซี่แล้วไม่เท่าไหร่ละ เรียบร้อย ดึงเข้ามานี้ กลับบ้านไม่ได้แล้วอยู่ข้างหลังฆ่ามัน อุ้ยลิงมา ถอย ไวครับไว ลิงไปเก็บยาลิงไปเก็บยา โอ้ได้อยู่ มาอีกแล้วไอ้คู่นี้ แป๊บนะฮะแป๊บนะพยายามแยกก่อน บุกไม่โดนอ่ะ ระวังนะกลับมาให้ทันด้วยกลับมาให้ได้ด้วยนะ กำลังกลับครับ อย่าไปไกลเกินนะ ดูซิโอหลัง บุกไม่โดน เมื่อไรครับ ครับ ไม่ขี้หลังฮะ ล่วง อ้าวสวย แหม นิ่งเลยเนื้อเขาลองดูซิโอข้างขวาครับ แม็กลีมาหลังครับไฮนูนแน่นอน เตรียมไฮนูนละอ้าว ไหนเคย ตกใจกระโดดตึกเลยเหรอ มันตายมันโดดตึกตาย อย่างนี้เอา เอางี้เลยเหรอ เป็นฝั่งเรานี่เรามีเซ็งอะ มีดีว่าไปห้องขวา เดี๋ยวอยู่ข้างบน ข้างล่าง เดี๋ยวอยู่ข้างบนเดี๋ยวฮุกกันมา นะฮะอู้ขึ้นไม่ได้เลย อันติแม่งเลยดีกว่า โอ้โหยโหดร้าย ไม่ให้กลับแล้ว อ่าเดี๋ยวมีของขวัญปิดท้าย เขาลวนแล้วล่ะเขามาทีละตัวไฮนู ไป น ดูครับเรียบร้อย Hold out a little longer. เนิร์ฟเดส My sound barrier is almost ready. เอ้ามันโดนกันวะ มันตกหลังรถมันตกหลังรถครับเขาเอารถบังต้องให้มันระเบิดกลางอากาศอะ เดี๋ยวจะเอาใหม่ เออไม่ก็ต้องให้มันระเบิดที่สูง ถ้าอย่างนี้ต้องเอาไปวางไว้บนรถแล้วก็ระเบิดนะครับ แต่เดียวว่ามันก็หลบทัน แฮชแท็กขอเถอะ ได้มา ขอเถอะ เนี่ยต้องชนะใช่ไหม ฮะ เราเล่นคอมแพตอยู่ใช่ไหมโอเคนะ เราต้อง ล่น Combat เราต้องชนะนะ แทงอ นี่ไงแทงอยู่ พี่เล่นซาเลียน ไม่เอาซาเลน เล่นเป็นไหมเล่น ซาเลนไม่เล่น
ไม่ถูกฉลก ไม่เป็นไรแต่เล่นเป็นไม่เป็นไรเพื่อจะเป็นคอมโบสวย คอมโบซับเกนจิให้ได้ไหมไปชิลให้แต่น่าจะทันไม่ทันหมดอ่ะ ๆไม่เป็นไรเราสบายเราชิลนิดๆอย่าว่าแค่เสมอ หรือจะดันมี76 Hello there. Greetings. รอบนี้ดูดีรอบนี้ดูดีนะรอบนี้ดูดี รอบนี้ไม่น่าแพ้แต่ว่าก็ยังต้องอีก1 วิน อีเวนต์ไป ก็ยังต้องอีก เป็น 1 ฟู วิน ไปครับ ครับ ถ้าสมมติว่ารอบนี้เราชนะนี่เราอินเวสต์กรุ๊ปเลยนะ ได้ เดี๋ยวลองกดดูก็ได้ ส่วนใหญ่ถ้าชนะมักจะกดยอมเกลียดวิสาดมาก เหมือนว่าจะ Get through this. เกลียดวิสาดมากซีซั่นนี้แม่งทำชีวิตแย่ Power up. สวยงามไปแล้ว1 ตัว I'm gonna have to shoot ขึ้น you. ซ้ายบนกันไปแล้วครับ อีกแล้วนะ อยู่ไหนบอกให้ด้วย บนครับ โอ้โห บน เป้งเลยอ่ะ เรี เรี ย ย บบ ร้อย ร้อยมีกล้อง มี เค ซิม ลียร์กล้องให้อยู่ I am claiming เคลีย the ร์เคลียร์ซิมนะครับเคลียร์ซิมให้ โอ้โหเส้นใหญ่ซิมตายแต่เดียวก็จะตายด้วย Ejecting. ไม่เป็นไร เฮ้ยซิมไม่ตายเหรอตายแล้วตะกี้แม่งชุบแม็กลีตาย มีทันโท แม็ นะ ก ครับ ลีตายขอไปเก็บยาก่อนอุ้ยกล้องอุ้ยก้อยอยู่ ทันนะครับ ขอเก็บยาหน่อยได้ไม่ตายแม่งโคตรโชคดีมากอ่ะ locking down the objective. กล้องมันเบา Rally to me. ชนะหรือไม่ เฮ้ยยังไม่จบฆ่าเมอร์ซี่ก่อนเมอร์ซี่ Game on. Let's make you บินกันทำไม บินหนีเมอร์ซี่ตาย this. I มี found เทเลพอร์ตนะครับเทเลพอร์ตอยู่ข้างใน แบตเตียน ตายสวย เทเลพอร์ตพังครับ อุ้ยแม็กลีมาจากไหนวะ หลัง This เทเล objective พอร์ต has นะค my รับ name written all over it. จบแล้วเชี่ย ถูด้วยครับ แม่งดีใจอย่างก็เล่นสัก 3,000 น่ะ EC ยืนยาวไปเลย เนี่ยขอทีมนี้โอเค เป็นอีกตายที่แล้วสเตย์ ฝั่งนู้นได้อะ ถามว่าสเตย์ไหม ครับผมมาถึง พีทเลยครับ ขอร้องได้โปรด มีโอ้โหไวมาก มีออกไป1 ไม่เป็นไรครับ ออกไม่เป็นไรเหลือเมอร์ซี่ มูซี่ก็ฮิวดีอยู่ เมอร์ซี่ยังโอเคนะ เขาจะจอยไว้กรุ๊ปแล้วเปล่าไม่แน่เผื่อๆคนไทย จบเลย เผื่อๆคนไทย ใช่ เท่าไหร่770เนี่ยอีกทีเดียว ขึ้นยากแต่ละขึ้นยาก ขึ้น20อ้าวหัวไปอยู่นู่นด้วย จอย เขาโยนหัวกลับให้ เอาใครสวัสดีครับ อ่ะคนไทยครับสวัสดีครับ โอ้โหโอเคเลย ดีเนี่ย เยี่ยม ดีเลยครับ ไหนขอดูคลิปโปรไฟล์หน่อย โอ้ยอย่าดูเลยแพ้รัวๆวันเนี้ย ดูตัวเมนเฉย
อ๋อจัง อ๋อโอเคโอเคการเล่น โอเค ซีซั่นนี้นี่อื้อหือสุดยอด สุดยอดตก แต่ละอ รัว ย่าง ใช่แล้วมัน ๆคือ ผมเลย ตอนจัดแรกนะ ชนะ7แพ้3แต่ว่าแรงกูมา1,100อะไรของมึงเนี่ย เขาเอาแรงเก่ามาคิดครับ เศร้ามากอะ เอาเล่นเก่ามาให้เล่น แล้วซีซั่นที่แล้วก็ไม่รู้ไง ก็ทิ้งเอาไว้ ไม่งั้นก็จะดันขึ้น แล้วผมเหลืออยู่700อ่ะ แบบโอ้โห ปกติอยู่ 2,000อ่ะ แล้วลงมาเล่น700นี่เหนื่อยมาก ขึ้นยากมากแม่งเจอแต่ทีมแบบ อันเนี้ย สุดๆอะ อะไรก็ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ แล้วก็ถ้าเจอไอเซิร์ฟเวอร์ Oasis อะครับ ระวังนะครับเซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหา เออ ใช่ มันจะแหลกๆกันทั้งทีม แหลกๆหลุดๆครับ วันนี้ชนะอยู่แล้วอะแล้วโดนยึดตอนท้าย แล้วแบบมันดิสคอนเทครัวๆ แล้วสุดท้าย เวลาเดิน ชนะเลย แพ้เลยฝั่งตรงข้ามชนะ แบบงงๆ เซ็งมาก อย่างนี้ก็ได้เหรอ ข้ามอน Defense matrix activated. แม็กคีแม่นฮะ เมื่อกี้ตายแล้ว ปืนทองเลยอะ Routing power to forward shield. Routing power to forward barrier. ถูกไปแล้ว Sniper ejected. อุ้ย ตายไปแล้ว แต่ปุ๊บ1 2 ที 3 ที โอ้โห I'm back in the game. อ้าวตัดเครื่องซักอ้าวเว้ยเปิดโคมทับแล้วเป็นอย่างเงี้ยตลอด เดี๋ยวแอดเฟรน ไอนี้ฟูดทอง ขอแอดเฟรนไว้หน่อยนะครับคนใดเล่นแรง ครับใช้เล่นแรงบังให้หน่อยครับบังให้หน่อย บังไม่ได้แล้วอะ Bailing แต่ out. ไม่เป็นไร แต่ยิงได้ได้ วันเนี้ย10 เกมแพ้10 เกมแพ้ทั้งวัน โอ้โห คือเป็น อย่างนี้เหนื่อยอะ Be wary. จะชนะอยู่แล้วมันไม่คุ้ม Fully อ่ะ operational. อะไรอย่างนี้ ไปไหนแล้ววะ คือแบบเล่นชนะ ก็เล่นให้แพ้ได้ จากไม่ได้จะแพ้ นั่นแหละ อะไรอย่างเงี้ย แม่งโซโล่ไปโอ้โห เหนื่อยอ่ะ เวลาแพ้เราแพ้เราง่ายอะ Mecha เป็น activated. พวกเล่นตัวให้ทันใน กว่า ตำแหน่งที่ Now I'll เหมาะ show สม them. ตัวที่ เหมาะสมมากคือบางทีเขาคุกไปเป็นกลุ่มด้วยแล้วจังแล้วไม่โซโล่เดี่ยวเข้าไปเลยอะ เออชีวิตเศร้าเฮ้ยทำไมโลไม่อ่าน Attacking. คือเดินแบบ มิด13 ทำเป็นซูเปอร์ฮีโร่เลยอะเข้าไปลุยเดี่ยว ฝั่งนู้น3 ตัวอะไรเงี้ย มั่นใจมาก ทำไม แรงแรงนะถ้า เอ ยิ ก ง ต้อง อุ้ย แล้วเกมนี้มันไม่ใช่เคาน์เตอร์อะโดนลุมก็ตาย เฮ้ยปืนมันแรงนะถ้ามันยิงโดน แต่มันไม่โดนสักเม็ดนี่ตะเย็น เหนื่อยครับนี่ เป็นเหนื่อยกับ มั มัน น เรื่องมีดีแล้ว ฮะ ออกซักเกอร์มิดมาเจอซักเกอร์มิดอีกเหรอ เราจะเรื่องมีดครับ เมื่อกี้เวลาห้องนั้นมันหมดไงเวลาห้องมันจะมีเวลา อ๋อ I play to win. เปลี่ยนด่าน 4 ดาวอ๋อไม่เกี่ยวแล้วนี่ แต่ด่านนี้เขาบอกว่าอันติไฮนูนอันติของแมคคีพูด Time to raise my APM. ไม่ใช่ไฮนูน Get through this. อ้าวเหรอ ว่าถ้ามีอิดมั้งครับลืมไม่รู้เดี๋ยวลอง ได้ ใช้ แล้ แล้ว ว คีตัว ใช่ Gotcha. Boosters engaged. มาแล้ว นั่น เนี่ยแล้ว SR มันแปลกๆนะ มันเด้งๆ เป็นปะของผมเห็นเลขมันวิ่งตึ๊ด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  เห็นเหมือนกันไหมครับ เห็นครับเห็น
แปลกๆ งง วันก่อนก็แวะไป2,700อย่างเงี้ยแล้วก็มา1,300เขางงเลยกู ๆ เลือกเลยเลือกกันเลย เอาก่อนเลย เรื่องนี้ก่อน กันไว้ก่อน เฮ้ยเห็นไอตัวฟูลเซิร์ฟไหม ครับ ตัวสีดาวอ่ะ อ่า หัวร้อนเหมือนกัน อ๋อ หัวร้อนเหมือนกันเจอเหมือนกันเลย คนไทยหรือต่างชาติหรืออะไรครับ สีดาวนี่ลงมา 900 I play to win. มีแทงสองงั้นเราเล่นไอ้นี่ครับดาเมจดีกว่า เดี๋ยว ดาเมจเหรอ ดูซีซั่นเก่า ใช่ครับเพราะว่าแทงสองยูสอง ไม่จะจัด เนี่ย อยู่ 2,000 เหมือนกันเลย เวลคัมทูเฮลเมงตกนรก ขึ้นไม่ได้ ไปครับไป Group up here. มีดีบ้านฮะระวัง This will help. มีเลนฮะ เฮ้ย มันไปไหนกัน อยู่หลังมาก Boosters engaged. Taking the point. Don't worry, I got this. ฆ่าสวิตช์ที่ใกล้ก่อนตายแล้ว I'm ตายแล้ว going to shoot you down. Check me out. Securing the point. ตายเลยฮะ ตาย อุ้ย แตก Ejecting. ตายครับที่ว่าตาย มาแล้ว อุ้ย เซนยาตะ อ้าว ส้มหล่น Love you. อ้าว เอ้า ครับ ดับเบิลคิวแบบงงๆ อ๋อ มีคนเก็บไว้ ล้วง เฮ้ย ฟุตหน้าบ้านเลยไหมเนี่ย โทรเกม ไม่แน่นะ เนี่ย เอาเดี๋ยว แล้วเรามีนี่ด้วย เรามีลิงอยู่ อ๋อมีลิงโอเคครับ ลิงมันยิงโล่ไรฮาร์ดฟรีไงชาร์จแล้ว Back in the fight. ตายก่อน Let's เนิร์ฟแล้ว วางเนื้อครับอุ้ยเกือบ Ejecting. มาซี่แป๊บ ถอยครับ ถอยผมถอยแล้ว โซลเจอร์ อ้าวลอยมาซี่ตายใช่ไหมโซเยอร์พยายามจะอ้อมมาข้างครับ ยิงให้อยู่ อุ้ยโดน Suiting up. ได้อุ่นแล้ว ดังพอดี ตายสวยครับ Game on. เฮ้ย สวยงาม อุ้ยหลับ โอ้ยจังแล้วไฟลุกเลยอย่างเงี้ย จังเขาอยู่ข้างในนะ จัง เฮ้ยจังเลย จังนี่แพ้ที่แคบใช่ไหม จังตาย Tower to forward shield. We need to protect the พอย objective. ครับพอยระวัง ได้ข่าวว่าจังโดนตัวเอง Time to raise my APM. ตัดฮิวครับตัดฮิว All systems checked out. ฆ่าเมอร์ซี่ They're taking the point. Time to blow it thin. อุ้ยโดนวินไปไกลเลย ล้อมา Go. ไม้ไฟตาย เข้ามาเลยครับ เข้ามาเลย ฝั่งนู้นน้อย เข้าใจเลยครับ เยี่ยม นั่นแหละสวยงา เรียบ ม ร้อย เออ หนึ่งตา ถึง2แต่เย็น เหลือสอง เหลืออีกสองหวังว่าคงไม่เจออะไรแปลกๆนะ แบบว่า I'm back in the fight. แค่ในฮิวยู I can't heal อ๋อ Think you can keep ไอ้นี่เหรอ up with me? มันโดนไปโดนมาไง เป็นป้านา ไม่ป้านามันยิงไม่โดนไง มันยิวไม่ได้ต้องวิ่งกลับมาหา ไม่มีใครชมหรอก เปล่ามันบอกว่าคือถ้าใครใกล้ตายอ่ะ อย่าจ โดดนะเออ ำแต่โดนๆนี่ก็น่าจะเป็นผมเนี่ย เขาพยายามจะช่วย แต่ตัวนี้มันอยู่เฉยไม่ได้
มีไอ้นี่ชาร์จมาฮะ เซต ตาย พ ครับ ลาด ชาร์จมาอย่างนี้ เรามีไลฮาร์ดนะ Time to raise my Lũ mốt. EPM. Stop one. มาซี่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 เอาได้ไหม Get home. This addicted has my name written all over it. เฮ้ยไลฮาร์ดเข้า Check me Ai. out. Ai hả? Securing Rồi the hả? point. จะอ้อมข้างไหมอ่ะรอบเนี้ย ผมลองอ้อมไปดูว่ามีกี่ตัวกำลังมาครับเขากำลังอัพกันกูบ้ามาแล้วครับมีลิงแอนนาโรเจอร์ Get through this. ออกมาแล้วมีเหมือนมีซิมนะฮะ ชาร์จแล้วไลฮาร์ดโลแตกครับโลแตก Now to shoot you down. มีดลิง อันติแล้วนะจานติแล้วนะ ไอ้เพื่อนเจ๊ไอ้ This. สวยงามครับ Now show them. Time to raise my EPM. ลิงกลับบ้านไปเลย An herald been ไล่ made. ไล่ Nanobot ไล่ is ที ready. Get them อุ้ยหลับ Get through this. ใครเข้า ลิ ไหม งมาครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ลิงเรา เลนมา เฮ้ยเลนมา แล้ว ชาร์จไปไหนแล้ววะโอ้โหไปไกล ไปไกลไม่ได้กลับแล้วเลนฝากข้างหน้าแป๊บครับโอเค ตายครับ เฮ้ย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 โอ้โหแม่งดูดโอ้โดนจ้างหลังด้วย กูอัพใหม่ครับ กูมาใหม่ครับ ไม่ทีมอันนี้ไอ้นะ พลาดพลาดพลาด ทีมเขา Back in the game. ต้องเอาลิงอ่ะให้ลิงช็อตป้อม ละลายโล่ไปก่อนระหว่างรอ Time to raise my EPM. ไลฮาร์ดวิ่งตามมาครับโอเค Healed up. เข้าเลย อย่างนี้ก็ได้ ลิงแม่งใกล้ตายแล้วอันติอันติ จบแล้ว Stop one. ชนดิ ล้อมาแล้ว ไม้ซ้ายครับไม้ซ้าย ไหนเอ้ย ล้อมาแล้วล้อมา สวย I am taking those exits. Defense matrix เอาไปสอง activated. ลูกตายครับ เฮ้ยอ้าวแถบมาไงเนี่ยที่ทับเอ้ว มันวางไว้ตั้งนานแล้ว Boosters ขอเก็บ engaged. ยาแป๊บระหว่างรออ้าวยาหมด เอาช่วย My ultimate is ready. โอเค ลายมาลาย Thank you. ลิงมาแล้ว กำลังจะเข้าซ้ายนะครับ สวยครับ จบแล้ว สวยครับเย่แน่เล ถ้าย โดนไป3-2อย่างนี้นี่ตบ เอาวินแรกของวันนี้ให้ได้ครับ วินแรกของวันนี้ Now show เอา them. เห็นบอกแพ้ตลอด เฮ้ยแต่แพ้ตลอดจริงวันนี้แม่งสองตาแล้วนะ2 ตาแล้วแม่งตีตื่นขึ้นมา3 3-2 เกมรวด โอ้โหน้ำตาไหลเลยอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็มีอ่ะโอ้โหแบบต้อง ใช่ เขาแก้เกมได้ ไม่ใช่ว่าแก้เกมได้หรอกมันชนะมันประมาทไง อ๋อ มันพูดใส่เขา โอ้ ชนะแล้ว อันนี้นี่แย่เลยอ่ะแบบเหมือนติดเล่น เขาไปพูดใส่เขาอีซี่เป็นงานเปิดเกมมาไอ้เหนา อีซี่อีซี่ เดี๋ยวนะโอ้โหหมดจริง รถท็อกนะรถท็อก เหมือนมีจังอยู่บนครับ ยิงโลไลฮาร์ดก่อน เหมือนจัง เดี๋ยวก็แตกฮอกเข้าไหนแล้วฮอกเข้าแล้วฮอกคุกไปแล้วใช่ป่ะโอเคเฮ้
ฮ้ยไรฮัทพุ่งไรฮัทพุ่งไรฮัทพุ่ง ตอรี่นัดช่วยไม่ทัน ตายจะตายแล้วจะตายแล้วตายจะ เฮ้ยโดนเหมย โดนเดี๋ยวนะพุ่งเข้าไปเลย Target eliminated. อันนาตายแล้วโอ้โหโดนป้อมซิมขอไปเก็บยาแป๊บ Securing the objective. Anyone want to ทำ join น me? อนยังไงวะแป๊บเดียวเต็ม Heal up. Ejecting. Let's group up here. ถอยรีบปุ๊บไหม The รีบปุ๊บไหม objective is mine. Be quick about it. โอเคสวยครับเกนจิเทเลพอร์เตอร์อยู่ฝั่งซ้ายนะครับได้ยินเสียงอยู่แวบๆตอนวางเลยอะอืม เดี๋ยวผมไปเก็บให้ โอ้ยแข็ง แต่การ I ให้ found the teleporter. โทษเข้ามาอยู่ขวาในบ้านอ่ะ I'm not a good loser. อุ๊ยเจออย่างนี้เจ็บเลนใกล้ตายนะฮะ I'm gonna have to shoot you down. แม่งหนีกลับไปได้อ่ะ ดี My ล้ม objective โอ้ is โห ready. แม่งหนีกลับ Heal up. เทเลพอร์เตอร์แตกแล้วใช่ป่ะไม่เห็นแล้วครับ Fully operational. แต่แล้วแต่เลย Routing tower to forward barrier. ตายฟิมตาย ใช่หมวยเหมย I am claiming the objective. สวยจังโยนสวยเลยอ่ะ Taking off. อาดเข้าให้ มาวางกับดักอย่างนี้ก็ได้เหรอ มาวางต่อหน้า Nano boost is ready to deploy. น่าน It's ready to be unleashed. Got one. ไหนวะ หน้าแทบหัก มอไซค์ เดี๋ยวก่อน โอเคดันสวยครับผักกลับสวยครับ Get healed. ไปเก็บยาแป๊บเดี๋ยวมา Healed up. ตัวเองครับตัวเอง เฮ้ยเรายังไม่ได้พอยต์คืนนะเนี่ย Defense matrix activated. เราได้พอยคืนมาแล้วครับแป๊บหนึง ยังไม่ได้เลยอ่ะ The end. อุ้ย ผมแทงตรงนี้เลย กดลั่น APM dual number duck. ติดแถบสวยครับ Point. เนี่ย ยึดยิงป้อมเหมือนจะได้ POG นะเมื่อกี้ The enemy teleporter is no longer our concern. โอเคครับ เก็บยาก่อนครับเก็บยาก่อน Thanks. แม่งเล่นเป็นริปเปอร์เลยเนี่ยดีว่า มันไม่สงสัยด้วยนะ เดี๋ยวเดินมาแล้วติดแท็บเร็วนั่นแหละติดแท็บหมวยจะอ้อมละอุ้ยจังอยู่หลังมาตอนไหนโอ้ยจังเนียนมากอ่ะ Our point is under ทำไม attack. ผม Let us ตี rid จัง ourselves of ตาม these แนวบ่อย unwanted guests. เขาหิว ล บ่อง ย แย่ ปะ มาแล้วจริงก็ดีนั่นไม่ดีนะก็เลย ทำเร็วเลยพี่ เข้าไม่ได้อะแต่ดันได้ดันอยู่คุกแล้ว Get through this. แอบไปดันก่อน Matrix เดี๋ยวอานามาฮิวค่อย กันไว้ มีคนฮิวให้ เดี๋ยวจะพยายามชิวให้ครับ อ้าวเฮ้ยเหมือนมันจัดการข้างเดียวเองแล้ว I'm gonna have to Xông luồn với. shoot you down. APM dual number duck. Come on. All Người nhau systems checked out. เฮ้ยโอ้โหยังเข้ามาได้เหรอเนี่ย Now show them. อย่าให้เข้าครับ จังโอเค ตาย เย้ GG ไปเลย เฮ้ยเราเอาไงดี ผม น่า อ้าวเฮ้ย ใช่น่ะ เฮ้ยเดี๋ยวนะแย่งสีอยู่ยิ่งอะไร ผมไปเถ
ละ เราจะต่อไหม นี่มาเล่นใหม่ อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยวเลิกก่อนนะค พี่ รับ เล่นไปก่อนเลยเดี๋ยว งั้นผมก็เลิกแล้วเพราะว่าผมพอดีเลย เดี๋ยวไว้วันหลังเดี๋ยวแอดมาเล่นกันใหม่แล้วกันครับ ได้ครับ โอ แอด เค ไป ค ค รั รั บบ ผม เนี่ยผมแอดไปแล้ว ขอบคุณมากครับวันนี้ ผมต้องไปแพ้ต่อใช่ไหม อื้อ มียังนะครับบ๊ายบาย โอเคครับ สู้ๆครับ บ๊ายบาย ครับสวัสดีครับโอ้ยมิชชั่นอะคอมเพลต ไปแล้วไปแล้วเคลียร์คัดจอก่อน พี่ฟ้ายังกินในถุงได้เลยที่นี้ทำมาเป็นบิด เอ๊ะมันลวนปะนี่ บิดไม่ได้นี่มันไม่ได้เอาไปดูร้านมันต้องสั่งเสือเข้า แน่นาวา จังหวะเมื่อกี้ถ้าลูซิโอไม่ดรอปเดอะเบสนี่จบแล้ว Prepare to attack. Select your hero. ยังไม่แก้เรื่องชื่ออีกเหรอผมดันไปกดเป็นให้ทุกคนโชว์เป็นเรียวไอดีหมดเลยด้วยปกติมันก็จะโชว์เป็นชื่อปกติเดี๋ยวนี้แม่งเป็นสี่เหลี่ยมหมดเลยฮะ ผมก็เป็นเรียวดีนะ เออ ไม่ได้เทเป็นเรียว เซตตรงไหนครับ อ๋อ นี่เหรอ Real ID for Friend เน็ตนะครับ อ๋อ อันนี้ในเกมผมก็ออน ข้างนอกก็ออนนะ ไม่มันออนแหละแต่หมายถึงปกติถ้าเทเป็นเรียวไอดีมันจะเป็นชื่อนามสกุล อ๋อ มึงไปเจอแก๊งสาราคนเศร้ามารอดเลย Attack commences in 30 seconds. I'll enjoy the quiet while it lasts. ไอ้นี่แรงเท่าไหร่ละ1,100 1,300อ๋อยังไม่เท่าไหร่ Action objective A. ผมบ้าไม่ยาซ้ายมือ ใครมันเข้ามาข้างใน คือความตั้งหลังนะ อะไรล่ะ ข้างหลังแค่จีขึ้นชื่อมาหลัง ต้องแต่งครับ โอ้โห กล้องเพียบเลยครับ เข้ามาด้านขวา เข้าซ้ายโล่งกว่า โอ้โห
มันต้องไอซิมิตามันต้องช็อตยังไงลำแสงมันถึงจะใหญ่อะครับบิน เขาต่อเนื่อง ชาร์จ แล้ว นานอ่ะ แล้วถ้าโดนฆ่าตายแล้วมันจะขึ้นอีกไหมครับ มันจะหายไหม ที่ขึ้นมันจะนับเป็นเส้นใหม่ อ๋อนับเป็นเส้นใหม่ Shoot you down. แต่ว่าถ้าเกิดว่า แต่ มัน ถ้า มัน จังหวะกำลังเปลี่ยนลูกอะไรเงี้ยพอชาร์จมันก็ยังใหญ่เหมือนเดิม I'm taking the Routing objective. tower to forward barrier. มันไม่มีแบบว่าค่อยๆลดลงใช่ไหมคือถ้าขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยจนกว่าจะตายใช่ปะ รถมีรถครับ อ๋อโอเค I'm on the จะอยู่พักนึ objective. งอ่ะถ้าเกิดไม่ได้ช็อตกัน อ๋อ ระวังกระเดียนอ่ะ อันนี้ตายแล้วซอมบราโอ้กระเด็นโอ้ยโอ้ยยิงไปแม่งปัดพอดี The objective is mine. อะไรล่ะเกนจิ My Ui. ultimate is charging. เกนจิมันไว Hunting young to die. Setting up on the objective. Hey, there's a teleporter. เฮ้ยปัดไหวไหมแม่งโดนปัดอันตีด้วยอ่ะ เหี้ย จุ่มระเบิดกั๊ก No one can hide from my sight. มังกรครับลูซิโอเขามาทำอะไรเนี่ย ตายกลับแล้วกันนะ เติมเลือดแป๊ะ อีกกล้องนะระวัง Boosters engaged. I'm ready to initiate self-destruct sequence. My ultimate is ready. ยึดเลยไหมอ่ะ โยนแล้วนะครับ โยน อันตีอยู่ไหนวะ อ้าว เอ้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวมีอีกทีนึงเอาใหม่วะเขา ตีเกมติดหนังว่ะ เราตายไปหนึ่งนะ แข็งเป๊ะ เมื่อกี้คือผมโดนติดอะไรอ่ะ เดี๋ยวรอนาวาก่อน ไม่รู้น่าจะติดหนัง Routing power to forward สอง shield. บ้าไม่แข็งสองบ้าอยู่ข้างนอก เวรกรรมโคตรเศร้าเลย ตาย โอ้ยตำนานอีกแล้ว Defense matrix นาวาเอาฮานี่หว่า เป็นไรเป็นไร ไอ้เหี้ยเสาต้นนิดเดียวเกือบเป็นเสา Get through this. ซอมบามันแฮกเลือดไปทั่วเลย เรามาครบยังครับ อยู่หน้าแล้วเนาะ เข้า Mecha I'm on the activated. objective. Come join me. Routing power to forward barrier. Assa! ได้แล้ว เหลือดีว่าตัวเดียว Don't worry, I've got this. ใครยิงข้างหลังเกนจิ เหมือนมีฮันโซครับ โอ้ยเหี้ย โอ้ I'm on fire. Defense matrix โอ้ activated. โดนกินเอาวิ่งไปไหน Got a find. Bailing ไป out. แอบเตรียมชุบ No อ่ะ one can hide from my sight. โอ้ยอยู่ใน ก็ดี อยู่ในบ้าน My ultimate is charging. โอ้โห มีอะไรนะมันจะตั้งวาร์ปทำไมอ่ะคิวหรือวาร์ปเอาดีๆ ไม่เขาตั้งวาร์ปเขาตั้งอยู่ไหนครับ Diva re-engaging. แม่ง สิ่งนั้นเล่นไม่เป็น มันเล่นเอาฮาแต่ตะเกียมีจังหวะเล่นคอมแพทแล้วแม่งชนะเพราะพวกเราแม่งเล่นไม่เป็น แม่งตั้งวาร์ปแล้วไม่มีใครใช้ Stop one. แล้วพอตอนใกล้ๆเกมอ่ะเดี๋ยววาร์ปออกไปโผล่ข้างหลัง มีใครมีอันตีบ้างผมมีอันตี One เพิ่งใช้ไปแล้วครับ แต่ใกล้ละ My 75เปอร์แล้ว ultimate is โอ้ charging. โอ้โอ้อันโต Routing power to forward barrier. เจอซัมบ้าแทน ตาย เจอดีว่ามาช่วยแล้ว Routing power to forward shield. อุ้ยเหี้ยมันตาย มีอันตีนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะแป๊บนึงเขาไม่อยู่ในพอยต์กันเลย คนป่าแม่งแฮกกล่องพยาบาลลำบากเวทีเตอร์ The enemy has a teleporter. สัตว์ โอ้เราเข้ามาแล้วเนาะ แล้วอันตีผมมาแล้ว โยนแล้ว
แม่งแฮกอีกแล้ว I'm ready to start a blizzard. เพิ่งลงจากต่อย โอ้ อันตีลงแล้วลงไม่ทัน Ejecting. My ultimate is charging. ใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวปลาวาร์ปเลย ใครมารอเพื่อน ไย็ รอเพื่อนก่อนรอเพื่อนก่อน เฮ้ยไปจับเอาก็ใส่ดีดีวะดีวะ ระวังนะระวังนะโอ้แม่งอยู่กันกระจายเลยว่ะยิงโลไรฮาร์ดฟรีเว้ย ซ้ายมีกล้องนะเกนจิอ้อมไปทางขวาแล้วอ้อม สอง หลัง ตาเข้าหลัง Suiting up. เราได้2 เม็ดแล้วเราขาดอีกเม็ดเดียว Now to show them. Ready. พาสบอมมาแล้วอ่ะ My ultimate is on. Top one. เดี๋ยวเหลาโล่ให้เรื่อย APM 좀 올려볼까? Routing power to forward shield. เมอร์ซี่หน่อยครับขอฮิวหน่อย I'm gonna have to shoot you down. Routing power to forward ๆมองสอง barrier. ตาเข้าซ้าย ฮิวติดครับแต่เลือดมันน้อย เลือดมันเหลือหลักเดียวแล้ว ดีว่าเลื่อน ดีว่าแม่งเลือดเยอะซอมบาแฮก Now we're talking. ละลายโลแป๊บละลายโลแป๊บเฮ้ย ถ้ามีแอนตี้ของเหมยไม่ต้องละลายโลก็ได้นะเข้าเลยแต่เกน ได้ จิอ้อมไปข้างหลังแล้ว เจจีเข้าหลังเจ Shoot จี you down. ทีหลังครับ Get through this. รอเพื่อนมาเนี่ยยังไม่มีใครมา เอ้ยมันใช้ดอกเดบีแล้วนี่ว่า เหรอ ก็วะ 2 เปอร์ ร้านไม่มีโน้ตาเลีย แม่งแฮกอีกแล้ว ตาเลียแฮกไปแล้ว ซ้าย I'm gonna have to ท shoot อมบ้า you โดดไป down. ทอมบ้าโดดไป Boosters engaged. เอ้าอู้ไอ้เหี้ยโต Defense matrix activated. กูได้ Fully operational. ตกไปปะอะไรของหาคนอื่น อยู่ไหนละอยู่ไหนกันละอยู่ไหนกันละอันติจะมาแล้วนะ My อันตีวิน ultimate มาแล้ว 96 97 98 แล้ว 99 แล้ว มีใครถ่วงเวลาให้หน่อย ปารีบมาปารีบมา เดี๋ยวรอกันนะ รีบอะไรยิวเสร็จแล้วปาไปหลบเลยรอเพื่อนตายแล้วทุบไปไหนวินอยู่นี่ แม่งเลือดฮันโซเข้าหลังเอ้ยเกนจิเข้าหลังโอ้ยตกคุณแม่ง ปาไปหลบไปหลบเลยไปหลบ เดี๋ยวตกคุณครับเดี๋ยวตกคุณรอก่อนแป๊บนึงแม่งเกนจิมันเข้ามา พอเพื่อนตายแล้วค่อยออกมาทุบ มาแล้ว กินตาหอกขึ้นมาหอกก่อนนะ รอครับร โอ้ อ โหตายได้รีกรุ๊ปพอดี เอาแล้ว แม่งเก็บใจเย็นมาก Taking off. ตีครบทุก Game คนเลย on. เนี่ย นัดกันดีๆนะ นัดกันดีๆนะ เปลืองนะ My ultimate is ready. เลือด ตาย ใช้ไปโดนเลย เวลาจะหมดแล้วครับ Running out. Everyone attack. รอกันไปรอกันมา อ้าวเหยียบแล้วมันไม่ได้อะ ไม่ทันจังหวะเดี๋ยว10 วิใช้ ใช่ไม่ได้ดูเวลาโทษทีแต่ตะกี้เหยียบแล้วนะ อยู่ตรงพอยต์เลยอ่ะ งง ไม่ได้ฆ่าเลยเพียง เปิดอันตีที่คนอื่นเห็นเป้า วันนี้ปั่นไปไวจัง เห็นเมื่อกี้ทะเลาะกันเน็ตด้วยหัวร้อนด้วย อ๋อเน็ต
ไม่รู้เนี่ยหรือเซิร์ฟเวอร์เป็นเงินขึ้น วันนี้เซิร์ฟเวอร์มันมีปัญหาอยู่ที่เดียวเจอนะแต่ไม่รู้ของปัดเป็นเปล่าที่เป็นAttackers incoming in 30 seconds. Come on. อ้าวไม่มีแทงคำถามว่า ไม่ต้องใช้ครับผม ครับ ขนาดนี้ เราเป็นโปรแล้วฮะเราลุยอย่างเดียวไล่ฆ่าเลย เฮ้ยมันว่างไม่ทัน โอ้ยเกนจิสลัด ไปแล้ว เข้าขวาบอกด้วยนะตาย ไม่มีเข้าฝาถ้าเข้าฝามันจะเหยียบกับดักผมครับ โอเคโอเคหน่วยค่าแทงค์ เห็นมาที่มีเพดินมา เมอร์ซี่ทำงานหนัก มาบ้างขึ้นมาโดดมามึงโดดมา โยนไม่โดน Much better. กับดักเหยียบมาแล้วนะ กับดักเหยียบแล้วครับเห็นแล้วครับเข้ามาอยู่โอ้ยพระโอ้โห Teleporter ready to deploy. พี่นึกอารมณ์ไหนปลามั่วๆมาโดนหัวพอดี Back to work. ให้เปิดของลมมั้ยมันได้ยินเสียงเอาเปล่าฟังอ่ะ มาแล้วเข้าฝามาแล้ว หายเยอะ Shield generator online. Defense matrix established. ไอ้เหี้ยเข้าฝาแล้วหลายตัว Wait. เฮ้ยโดนติดแท็บมันชุบอีก ฟังเกนจิ ปาระเบิดแล้วติดแท็บ กะบัตรอยู่หน้าประตู เขาบีเงินเขาบีเงิน โอ้ยหัวเกือบแตก อาวาเป็นไรวะ สายเฟก Back in the fight. เดี๋ยวขวาให้รอ ล้อมาครับ ดีว่าเขาตายครับดีว่าเขาตาย
โอเคมาแล้วเนิร์ฟครับ ไปไหนวะ เนิร์ฟลงไปข้างหลังเอาโดน โอ้โหนั่นไง ฮะลิวจินมาแล้วนะ Clear the point. ครับผม ตาย ครับผม มีชิวนี่โคตรสบายเลยอะอุ๊ยกดไม่ทัน รับเลยที ปากเลยนะพี่โอ้ยดีมากช่วยด้วย Consolidate. ซ้ายเยอะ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  เมอร์ซี่ตาย ตัวเองก่อนเองโดนยิงจะตายเมื่อกี้ เสียงฮันโซ Found the victory timer. It won't be long now. อะไรล่ะทำนักเดียวกัน ฟังดีว่า Keep barking at you. โอ้ยไม่ทัน เมอร์ซี่มาชุบแล้วตายมังกรสวยไม่แนกมา เชียร์โด โอ้โหป้อมเรียงกันโคตรโหดเลย กล้องเรียงเป็นคอนโดเลยอะ เอากด Excellent. แต่เล่นมาเคยมีคนโหวตได้10 คนแค่ครั้งเดียว อืม แต่ได้ตอนเล่นซินนะตอนเล่นละฮานไม่เคยได้เลย เข้ามาเห็นพอดีบันมาแล้ว เดี๋ยวให้พี่ปานมาแทนได้แต่ผมไปแล้วครับผมบ๊ายบาย ครับครับ แต่วันนั้นเปล่าไปมาไปมา ไป5 นาทีกับไมค์อะลูซิโอวิ่งวนอย่างนี้ค่ะวิ่งวนกับฟาร่าไม่ใช่ความคิดที่ดีนะบอกเลย จริงไหมครับ ลิงครับ โอ้กระตุก เมื่อกี้เฟสกาแฟมาเสร็จแย่มากอ่ะเฟสก็หลุดเฟสแล้วก็หลุด ผมว่าน่าจะเป็นพวกแบนด์วิดต์ป่ะ ไม่ขนาดไหนเครื่องไม่ทำบูครับ เครื่องปั่นเสียบแลนได้ป่ะครับ ไม่ได้ครับ อ๋อ ไม่ได้ สามารถ เนี่ย เสียบได้ ก่อนหน้านี้ตอนคุณโอเวอร์วอตมาเปิดใหม่ๆอะเน็ตโทรคนเลิกใช้เต็มเลย มันมีปัญหาไม่เล่นโอเวอร์วอตไม่ได้ อืม คนทูแม่งต้อง ปรับอะไรสักอย่างกับคนหนึ่งกลับมาเล่นกลับมาใช้ เป็นเอดีแล้ว เฮ้ยเลือกผิดตัวก็คือป้าใครจะเล่นเหมย
รู้ทางนี่ทีมแอด อันนี้ยังขำกันอยู่ใช่ไหม แล้วเมื่อกี้ผมเล่นเหมยอะถามแน่นอน นี่ไม่มีแทงค์นะ แท็กเหรอ ไม่มีแทงค์นะ ไอตัวทีมประวัติทีมเราเคยพาฝั่งตรงข้ามมาหาแล้ว ฝั่งตรงข้ามเคยถามมันมี3แท้งจะเล่นไหวเหรอชนะ อ๋อแล้วชนะใช่ไหม แท้งก็ชนะโหด ไม่เกี่ยวฝีมืออย่างเดียวล้วน ขนาด3แท้งยังชนะฝั่งแครี่เลย ๆแต่กี้ยังเสียวฟันเลยอะกลัวฟันแม่งเฮ้ยเข้าไม่ได้ฟันแม่งไปเล่นของแพทชนะขึ้นมาอีกทำไงวะเนี่ยกู อ๋อ แล้วตะกี้โชคดีเว้ย เฟซตัวแฟนไงแล้วแบบเด็กแบบแย่เลยเอ๊ะ อ๋อ รอดีกว่า เพราะว่าเข้าไปก็ อุ้ยใครโดนดึง ไปออกไปใครโดนกันแล้ว มาไวไปไวมาก เคนจิไปทางขวา ฮะ เดี๋ เดี๋ยวเข้าไปไล่ให้ครับ แม่ง ขวาอยู่ไหนวะอ๋อลงมาแล้ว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  อ้าว โอ้โห เก็บผมเข้าซ้าย ไม่ไหวอยู่หน้าบ้านดีกว่าแม่งหนีกลับละ เป็นจีหนีไปแล้วโดนพอเข้าซ้าย อ้าวโอ้โหสะดุดขี้มดอันโซ ดีมากออกมาอะไรนะออกมาโอ้ เอ้า แม่งโดนเดียวเฉยเลยอ่ะแม่งยิงกระเด้งก้อนหินโดนโคตรสวยเลย Soldier แล้วผมกำลังโยก 76. อะไรนะทำไมพี่ฟันโดนเฉยเลยวะ เอาเย้มันเป็นคนที่เลือกไงส่วนใหญ่ซับจะเป็นคนที่เลือก แล้วตะกี้ที่หาแม่งเขาเล็งวินนะไม่หันโซอ่ะ เออ แม่งติดก้อนหินมาโดนเดียวโคตรสวยเลย ไม่แล้วประเด็นคือเมื่อกี้ลายฮาร์ดเลือดเนี่ยคือดึงขีดแม่งตายอ่ะโดนคอนแม่งป๊อกล่วงเลย เฮ้ยมันเข้ามายึดแล้ว ลงไปหมดแล้วเหรอเป็นทัน อ้าวดังนั้นอะอะไรล่ะสองพี่น้องชิมาดะอุ้ยตายกลับก็ได้ Shield generator online. Defense matrix established. ขึ้นไปดูระเบียงให้ระเบียงซ้ายที่มีบันไดขึ้นอ่ะเดี๋ยวจัดการเอง เฮ้ย ทั้งโต ที่ประดับวะ เคนจิมาเคนจิมา โตดิบมา มาทางซ้ายล่างนะครับ มาทางแก๊งเลยครับ แทงอุ้ย ระวังกันโตวันหลังนาที่ปัน อุ้ยจะโหดไปไหน ซ้ายมา4 หลับได้ยินไหม โซเดอร์มาสาย ที่น้อง โดน ที่ เล ไม่หลัง ย แม่งแปลกๆเลย Walk it off. ที่มันอะ ฆ่าแทงก่อนหน้าที่เรา Nothing's gonna stop me. เรียบร้อย เสียใจ ผมว่าฮันโซกับเกนจิแปลกๆ ฮันโซอ่ะ มันไม่ ฮันโซแบบแปลกๆมากอ่ะ ยังไงเอ่ย มัน แม่นเหรอ เห็ดอ๋อ วอลแฮกเหรอ วางได้อะ ธนูโซนิกหรือเปล่ายิงโซนิกเลยโซน่าดิโซนิกเลย อะไรล่ะจ๊ะไลฮาร์ดเข้ามาไลฮาร์ดเข้ามาฝั่งซ้ายล่างไปดีกว่า โอ้ยเกือบเลย Thank you. ผมตักยันไว้ว่าทุกตูตายแล้วไม่มีใครเข้ามาได้แน่นอน Defend the point. โอ้ยเลยครับขึ้นมาครับ กำลังไล่ฆ่าอยู่ครับ Objective is under attack. Tactical visor activated. ไปครับเห็นโล่เฮ้ยเห็นคิวแล้วครับ นิดเดียว โอ้ย
เฮ้ย เอา วัด เดี๋ยวไปเกียร์นาวา ก็ยืนอยู่อ๋อพอเดียวตายมันแตกเลยเหรอ ตอนนี้นาวามาแล้ว ทำไมมันเขามาหลายตัวปะมันเลยเร็วมากปุ๊บเสร็จปุ๊บแล้วยังไงต่อ ก็ไม่วิ่งนะ งงงงง งงอ่ะ แพ้แบบงง เอาเร็วจังพี่เห็นนาวาสตาร์ทเพลย์อิงโอเวอร์วอตอ่ะมันตายแป๊บเดียวอย่างเงี้ย กับออกไปแก้เขินเนอะโยนอันติติดเสา โอ้หาตรงอันตีผมอยู่ไหนครับกูจะรู้ไหมล่ะไอ้เหี้ยมึงโยน แต่ปกติติดเสามันน่าจะเห็นเป็นวงลอยๆหรืออะไรบางอย่างออกมาหรือเปล่า เห็นแค่ตอมบ้ามันแข็งอ่ะแต่ไม่เห็นวง คอมบ้ามันแข็งแต่คอมบ้าไม่อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ตรงจุดอะไรเงี้ย เออ มันยืนอยู่กับผมมันคอมบ้าง ง แสด เล ง ย ว่ามันโยนไม่ถึงเนี่ยโยนแล้วเด้งออกมาข้างนอก แมว หรือแม่ก็โยนแล้วแบบฝังเข้าไปในออบเจกต์เสาอ่ะปักเบิร์กนี้ สวย เอ้าออกไปหมดเลย กลัวเลยกลัวไอ้สัตว์กลัว บาร่ามาแล้วกลัวเลยกลัวชนะอีกรอบนึง Cheers, ไม่ love. เต้น The cavalry's here. System check initiated. Green ต้อง across หา the board. มาให้จนได้ มันไม่ได้ขึ้น wedding player เนี่ยครบแล้ว Attack commences in 30 seconds. I suppose I'll be catching you up, as usual. Come on! ข้างบนข้างบนของใครวะเนี่ยวิดีโอ อย่างนี้ไอ้สัตว์ มั่นใจมากอะยืนหน้าบ้านเลยอะ ป้อมลุงซ้ายมือบน อ้าวเข้าซ้ายไม่มีคนครับ เข้าซ้ายโล่งเลย อุ้ยรับด้วย เข้าไปไม่ได้เป็นคน เข้ามาแล้ว มาแล้ว ตาย ตายสอง เข้ามาได้เลยครับ เข้ามาได้เลย เข้ามาได้เลย เดินเข้าไปเลย I'm on the ป้อมลุง objective. ป้อมลุง เข้ามาเลยครับ แบทเตียนปล่อยมัน มันไม่กล้าเดินมาหรอกจะตายแล้วแบทเตียน สวย โดนรับ ไม่ทันแล้วจ้าเกนจิ ตายกลับหลับสบาย ยืนหน้าประตูบ้านเลยไอ้สัตว์ อ้าวกระโดดฆ่าตัวตายเลย ไม่พี่จะมาที่ อ้าวตกไหม ไม่ตกด้วย ขึ้นชั้น2ได้อีกอะ เดินจะปล่อย เฮ้ยมันทำอะไรของมันวะ ไปดีกว่า ไอพี่เอาไป เราไปเอาชุดดีกว่า เสียเวลา ไปเอาเกาะดีกว่า เสียเวลา ไม่โดน อะไรโถไลฮาร์ด ตามมา ไม่ให้ยาจ้ะ In the fight. ข้างหลังเนี่ยจีนะครับระวังด้วย อุ้ มาย นี่เอ้าเห็นนะพี่เต๋อผมน่ะล่อมันไว้เว้ย อุ้ยลุง ตาย ไอ้เหี้ยลุงแม่งดีผมกด E โดดลง 2 ไปไหนแล้ว ตาย ตาย เท่แต่มาเพียฝั่งนั้นกันเหนื่อยบอกเลย ไลฮาร์ดมาแล้ว ลุงไม่ไปดูดีกว่า บายบาย อะไร Enemy turret ahead. I'm capturing the objective. โดนป้อมลุงรูด
โอ้โหเรียบร้อยดิ เตียงอ่ะ Enemy turret ahead. พร้อมเลยครับจริงเลย อะไรล่ะ หมูสิ ได้ว่ะ ยิง แม่ง ยิงไปตรงที่เอาลงมายิงไปตรงนู้นสูงไปเมื่อกี้เอ้า My ultimate is ready. ทำแล้วพี่เต๋อตี เฮ้ยอ้าวอันติ ใช้ปเลย ไม่มี จริงๆอะ อันติแข็งฝั่งนู้นโดนแต่ไม่มีใครยิงโอ้ยโอ้ยโอ้ยบาเตียนโอ้ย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  Now, where ยิง were กับ we? มันเตียน Enemy เอ turret จิหลัง งั้นเดี๋ยวผมวิ่งซ้ายให้เดี๋ยวผมวิ่งซ้ายให้ ตายบาเตียนตายบาเตียนตาย อีกซ้าย โอเคป้อมแตก ป้อม อุ้ย ตายเลย อุ้ยมันจริง อีลุงพยายามต่ออยู่อ้าวอีลุงตาย Yeah. ผมเข้าพอยต์เลยไหม I'm on the เข้าปิ๊บ objective. แล้วนะ Come join me. ปิ๊บนะ ๆโอ้โหตุ้มเลยอะ ช่วยด้วย เสียงไรฮาร์ดมันอยู่ไหนวะเนี่ยอ้าวตกไปแล้วอ่ะ อุ้ยเหี้ย ไกลตายแล้วแบทเตียนอ่ะอุ้ยโอ้โหไกลตายแล้วก้นคอยโอ้โหแม่งหิวดันโดนรถฮอกโผล่มาพอดีโคตรซวย ใครอยู่ทางซ้ายไหมมาให้ Barrage ready. ได้รอเดี๋ยวแป๊บ My ultimate is ready. ไม่ถึงไม่เห็น ครับ เย้ ไปแล้วนะ เข้าด้วยมีอันติครับ โอ้ข้างบนขวามีบน Ready. เขายืนบนนะเขายืนบน เฮ้ยเคลียร์ Back in เดี๋ยว the ไป box. เคลียร์บนให้ไรฮาร์ดตามหลังมาแล้วโอ้ยเอาไปเลยจ้ะ แอคชั่นอยู่ด้านซ้ายนะครับแอคชั่น อื้อหือ ซ้ายอย่าไปไล่เกนจิ อ้าว ซ้าย กดอันติไปแล้วทำไมไม่ติดอ่ะ มาโอ้ไรฮาร์ดจะไม่ตายเหรอ Back to work. แต่กี้กดอันติไปแล้ว ไร แม่ง ฮาร์ด แคนเซิลได้เลยอะ ไรฮาร์ด ฮอก โอ้โหหงุดหงิดไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยการไม่ต้องตามมาเลือกมา เอ้ารถบล็อกมาข้างหลังรถปันเย้เผลอไม่ได้เลยแม่งจะตุ๋ยอย่างเดียว Ever get that ไม่อะไร feeling? กัน Deja เข้า vu. ไปก็ตาย My ultimate is ready. ถ้าเหมยมีอันติแล้วจัดให้หน่อย My ultimate is almost ready. ผมรู้ตัวกดดูกดคิวมากเลย Back in the box. โอ้ยป้อมลุงซ้ายขวากับแบสเตียนครับแบสเตียนอยู่ซ้าย Back in the ป้อมลุง box. พังแล้ว Enemy turret down. มาอย่างเงี้ยครับอันติ I play to win. ถ้าพร้อมก็เข้ามาครับบัตเตียนอยู่ทางซ้ายนะทางซ้ายด้านบน เข้าฝั่งไหน ซ้ายแบสเตียนอยู่ซ้ายป้อมอยู่ขวาครับเฮ้อสนั่นเลยอ่ะ ผมจะไปนะครับ ครับ เจ๊ครับ การให้เร็วหมดแล้ว โดนที่โดน โอ้ย โอ้ยโดนไรฮาร์ดหลัง เอ้าเย้ยังโตทางขวา นึกไปแล้วเฮ้ย เฮ้ยได้นะเข้ามา Ejecting. เหลือเกนจิตัวเดียวกำแพงแม่งเลยกำแพงมันอย่างนั้นก็ได้โหมันมากันแล้วอะเรามาไม่ทันแน่เลยว่ะ ตาย 이건 사기야. Enemy Yeah, turret I have. down. เฮ้ยไรฮาร์ดยิงกับมันดิ ได้ยินเสียงอยู่แถวนี้นี่ไงเจอเดียวละอะไร My ล่ะจ๊ะ ultimate is charging. พุ่งตลกมาลุงไม่ให้เก็บยาหรอก เอจิซ้าย มีป้อมไหมแบตเตียนไม่มีนะโอเคฟรีแบตเตียนโดนยิงอยู่ครับแบตเตียนยังตั้งไม่ได้ยิงอยู่ Healed up.
ช่วยด้วยเกจิตามหลัง Enemy turret ahead. นั่นไงเรียบร้อย เตียงตาย Enemy turret ตะเตียง destroyed. ตาย มันอยู่ในพอยต์อยู่ในพอยต์ ที่ตามวิ่งไปแล้ววิ่งก็พุ่งลงไปแล้วก็เหลืออยู่คนเดียวฟ้าอย่าขึ้นมาเดี๋ยวจะโดน เข้ามาเร็วเข้ามาเร็ว โอ้มังกร เข้ามาเร็ว Now show them. Defense matrix ที่ผม activated. เลือดไม่มี Enemy turret ahead. อู้แบทหันมาแล้วสายแตก เฮ้ยไอ้เหี้ยเหลืออยู่คนเดียว ถอยกลับมาพี่ปานผมยืนอยู่นี่ออกมา ไม่ทันแล้ว 다시 한 판 해보자고. กันให้ไม่ทัน 날라간다. ไปช่วยทางนู้นด้วย เห็นว่าตายเยอะจะวิ่งเข้าไปนะปรากฏเข้าไปเหลืออ รี ยู่ กรุ๊ปไหม ข้างเดียว รีกรุ๊ปไหมรีกรุ๊ปไหมรีกรุ๊ปไหมแทงเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วนะแทงเลือดเหลือไม่ถึงครึ่ Rally งหลอด tower to forward shield. มันสะท้อนกลับมาด้วยนะตะเกียครบยังข้างหลังไม่มีใครเลยครับรอแป๊บนึงครับแทงเลือดหมดด้วยนะ โอ้ย แทงเลือดหมดแทงเลือดหมดแทงเลือดหมด โอ้ นั่นไง Time to ปี๊บ raise ปี๊บ my ปี๊บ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 ถอยมันมาแล้ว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 แอบมันมาแล้วสวยครับสวยครับ Shatter. Ready. โอ้โอ้โอ้ ไรหาตามมาแล้ว อ้าวมา Shatter. Ready. อุ๊ยแตกเลยอ่ะโดนอะไรวะไล่ลาฮันโซตายนะอุ๊ยแบทเตียนครับออกไปเจอแบทเตียนเลย all systems checked down. Enemy turret ahead. แบทเตียนรออยู่ Now show them. ผมว่าเส้นคอขอเพชรคอนะ Boosters engaged. อยู่ไหนบังให้ เพราะมันพังแล้ว Get through Enemy this. turret โอ down. เค ไรหาเย้ย Routing tower to forward heading. ดันนั้นฆ่านาให้ APM 좀 올려볼까? I'm taking the objective. Converge on me. โอ้ Ejecting. สุดยอดไรเรานี่ไหนวะ โอ้ยโอ้โหไลฮาร์ดมาแน่ผากเข้าให้เต็มหัว โอ้โหไม่น่าเลยเดี๋ยวคนเดียว อีกนิดเดียวเองขาดอีกนิดเดียวเอง เมื่อวาน Oh, 짜증나. Time's running out. Everyone ทันไหม attack. ออกมายิงเองก่อนยิงนี่อย่าโดนไป ชิดไปแล้ว In range of the objective. Form up on เอ้ย โอ้ย ได้เหรอ สุดติ่ง เดี๋ยวนี้ฟาร่าบินข้างบนมันได้จุดที่เหมือนเดียวในคนสุดท้าย แบสเตียนจุด ไม่เห็น มันก็เล่นดีนะ แต่ว่ามัน แอนมันเล่นดี บาสเตียนมันก็ดักได้แต่ว่ามันโดนแค่ทางมันก็เลยโทษกันเอง ยิงไป12,000ยิงบัสเตียนกับป้อมลุงสนุกเลย หมดมากเสียงดังมาวะเสียงดังไปหมด เกมสุดท้ายแล้ว สุดท้ายแล้วเหมือนกันแน่นอน อ่ะท้ายสัปดาห์ จะชนะทำงานอยู่ ไปนอนฝันหวาน Cheers, love. The cavalry's here. Whoa. Prepare your อ้าว defenses. แล้วมันก็ได้เล่นด่านนี้ด้วย Select your hero. กดผิด
น่าเทียบเป็นติดนึกว่าจะไม่ติดไม่ป๊อปตาโง่พวก Attackers incoming in 30 seconds. ปืนบานมาก Hello. ไอ้เหี้ยกดพิษด้านตกไปตาย ที่เป็นอะไร ขาดเลย เอาดังอะเอาดัง โดนอะ ฝั่งนู้นมีงงเลย แล้วแม่งเดินย่อๆแล้วก็มือจะไปโดนทิปแม่งปุ๊บเลยแล้วแม่งติดย่อหยับเลย จังหวะเขาเดทแอร์กันพอดี อุ๊ย เสียงอะไรดังปัก อ๋อแม่งชาร์จร้องอย่างในบ้านติดกันโคตรโหดเลย My Ui. ultimate is charging. ฟาร่า โอ้มีเทเตอร์ด้วยเฮ้ย ซอมบ้าครับ ซอมบ้าครับ เทเปอร์ ในบ้านขวาในรูขวามีแล้วมาเร็ว มาเร็วสิโอ้โหเขาก็ตักต่อให้บอลฮิวแล้วนะแต่โดนลุมยิงขนาดนี้ไม่น่าจะรอด โอ้ย ไม่รอด นั่นไงดูคนสุดท้ายโอ้ยอย่ายิงพระการเตอร์ตี้เว้ยให้เขารู้ว่าเราไม่เสียดายชีวิตให้เขากลัวการรูปแบบการเล่นของเรา I'm ready to win. ใช่ไปเลย ๆอยู่รถหมดเลยพี่เป็น ถึงแล้วอ่ะ ถอยดีกว่า APM เจ้าหุ่นระเบิดกั๊ก ถอยเลยครับ ถอยเลยครับ ถอยมา ใครอยู่หน้าวะโอ้โห โห ฮันโซเราช่างฮันโซมาแล้ว ฮันโซเราสด กลับดีกว่า คันโตไปละ ทำบ้านเข้าบ้าน ฮันโซแม่งไม่ยอมกลับ ซอมบ้าโดนยิงอยู่ทำไมอ่ะ พิมพ์ว่าจะฟักทำไมวะ คันโตอย่างกับแท้งเลยไอ้ฮาร์ดเลย มันจะโดน อุ๊ย เสียงอะไร เหมย Time to raise my APM. โอ้ฮิวไม่ได้เอาได้แล้วโยนได้แล้ว แม็กกี้ขึ้นมาบน แม็กกี้กับ Fully แม็กกี้กับ แม็กกี้ operational. บนซ้ายตายแล้ว อะไรลาวินโดว์รีโหลดไหม Boosters engaged. มันโตไปเล่นบาสเตียนยังมีประโยชน์กว่า My ultimate is ready. อะไรล่ะหนู Time to raise my APM. เฮ้ย อื้อหือไม่อยากไล่เลย กลับ Taking off. เสียดาย 완전 좋아. ตอมบ้า เสียงฟาร่าอยู่ในเนี้ย 감사. เนี่ยโดนโฉบเรียบร้อย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร APM 좀 올려볼까? เหมยอยู่ทางซ้ายบนนะครับ อยู่บนเนินเขา รถตัวหนึ่งครับ ไล่เมอร์ซี่อยู่ ไล่เมอร์ซี่อยู่ ยิงเมอร์ซี่ No. ดีบัฟเมอร์ซี่ I'm gonna have to shoot อะไร you. ล่ะนี่หนู ตายเหมยโอ้เป็นเหมยตัวอื่น ผมตายไปนานแล้วเนี่ย อีกคันโตไปทำไมรู้ไหมเนี่ย Get through this. บอกฟาร่าตรงที่เล่นบาสเตียนนี่แหละ Routing towers forward. ฟาร่ารอดอ่ะ จะตอมบ้าน เมอร์ซี่มาช่วยทัน แม็กกี้ข้างในแม็กกี้ดีบัฟแม็กกี้แล้ว Boosters engaged. อุ๊ย โอ้โห โดนแท็กพอดีเลย สวยเลย โอ้วิ่งมาชุบอ่ะตาย ระวังไซเลเปอร์หลัง All systems เมอ checked ร์ out. ซี่เดิน 날라간다. ยอมตายแล้วเหรอ Get through this. ไปเอ้าได้ฟาร่าเฉยฟาร่าลงมาโดนอะไรกู Ejecting. ระวังข้างหลังนี่ แม่งหาเลย
อยู่จุดนี้อีกนานโอ้เหมย Coming up. ช่วยอยู่ช่วยอยู่ I'm ช่วย back อยู่ in the fight. คิดว่า มาตี้มาตี้ยิงมาตี้ Taking off. ไปไหนวะ จะตายแล้ว ปาล่าเลนซ้าย แม็กคีอยู่ในบ้าน Armor here. Time to raise my APM. My ไม่ป่า Adding power to forward shield. My ultimate is ready. ระวังลิปเปอร์ไปหาพี่ปันแล้ว Bailing out. ไม่ทันแล้ว ให้นู่น โอ้โหให้นู่นโอ้ย ระวังปาล่า แข็ง ลิปเปอร์อยู่ในบ้านจุดเกิดแล้ว เฮ้ย รถไม่มีคนเฝ้านะ รถไม่มีคนเฝ้า เมื่อกี้ยังจะอ้อมอ มา ยู่ กัน Diva ไม่ re-engage. อยู่กระจายจัง โอ้ยแบ็คคีอ้อมมาขวาปาล่า โอ้ตาย นี่ละตอนนี้มัน เดี๋ยว ข้างกันแล้ว เมอร์ซี่เราฆ่าเหมยเลยเหรอะเมอร์ซี่เราโคตรโหดอะเมอร์ซี่ฟิลขาด ไม่เห็นมันอยู่ข้างบนตัวเดียว I'm gonna have to shoot you down. ใจเย็นนะ ขอไปเก็บยาแป๊บ มีคนโฟกัสเมื่อกี้แม่งอ้อมหลัง แม็กกี้เคลียร์ไปแล้ว ตัวเนี่ย เคลียร์แม็กคีไปแล้ว อุ้ยลิปเปอร์หนีก่อนลิปเปอร์มา Get through this. แหมเจอหลวงพี่เราโหดนะ Time to raise my APM. อะไรจ้าฟาร่า ตาย เรียบร้อย ตายเหยียบบินไปไกลปาล่าเหมยบนรถเลยเหมย เหมยตายครับ ชุบใช่ไหมได้เลย ใช้ตีฮันโซติที่เก็บทำไม I'm back in the fight. My ultimate is charging. เมอร์ซี่ตรงนั้น กลับดีกว่า ปาล่า ลิปเปอร์ เฮ้ยรถไม่มีคนเฝ้า I'm gonna have to shoot you down. รอมารีโหลดแป๊บ ไปไหนแล้ววะ หาไม่เจอ ให้นู่นไม่ให้ใช้ ใครอะไมแนกเลือดหมด ขอคนยูไมแนกหน่อย เอา ตายไหม ไม่ทันนะ That matrix thinks. APM 좀 올려볼까? มาแล้วข้างหน้ามีตัวอะไรบ้าง Time to raise my APM. เฮ้ย Adding power to forward shield. ยังไงอะจะปาไหมอะ ฟาร่าขวา ไหนวะไม่เห็น อุ๊ยเจอริปเปอร์แทน เอ๊ะ ตายแล้ว Defense matrix รถ activated. ไม่มีคนกันเอายิงฟรีจ้า Another victory. Just a little longer. นี่เปิดมันเองจะ Shoot ตาย you down. โอ้ย ปาล่าที่เขาอยู่หน้าระวัง Get through this. ฝรั่งมัน หลังระวังเหมย Taking off. Don't let up. It's almost over. Time to raise my APM. เดี๋ยวพวกเกมเตอร์วิ่งมา มีฝูงปล่อยมังกรด้วยเปิดครับ วอพระชัดดาว อะไรไปนอนชัดดาวมันจะไปนอนได้เลย ปิดไฮนูนเองสุดยอดไปนอนกันดีกว่าเด็กสวัสดีครับ บาย บาย เปิดกล่อง Natural selection.